네, 성경 말씀 읽겠습니다. ครับวันนี้จะอ่านในพระคัมภีร์นะครับ 누가복음 15장이요. ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่15นะครับ 25절부터 32절까지 읽겠습니다. ตั้งแต่ข้อที่25จนถึงข้อที่32ครับลูกาบทที่15ตั้งแต่ข้อที่25ถึงข้อที่32นะครับฝ่ายบุตรคนโตนั้นกำลังอยู่ที่ทุ่งนาเมื่อเขากลับมาใกล้ตึกแล้วก็ได้ยินเสียงมโหรีและเต้นรำเขาจึงเรียกบ่าวคนหนึ่งมาถามว่าเขาทำอะไรกันบ่าวจึงตอบว่าน้องของท่านกลับมาแล้วและบิดาได้ให้ฆ่าลูกวัวอ้วนผีเพราะได้ลูกกลับมาโดยสวัสดิภาพฝ่ายพี่ชายก็โกรธไม่ยอมเข้าไปบิดาจึงออกมาชักชวนเขาแต่เขาบอกบิดาว่าดูแน่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติท่านกี่ปีมาแล้วและไม่ได้ละเมิดคำบัญชาของท่านสักข้อหนึ่งเลยแม้แต่เพียงลูกแพะสักตัวหนึ่งท่านก็ยังไม่เคยให้ข้าพเจ้าเพื่อจะเลี้ยงกันเป็นที่เลื่อนเริงยินดีกับเพื่อนฝูงของข้าพเจ้าแต่เมื่อลูกคนนี้ของท่านผู้ได้ผลาญสิ่งเลี้ยงชีพของท่านโดยคบหญิงชั่วมาแล้วท่านยังได้ฆ่าลูกอัวอ้วนผีเลี้ยงเขาบิดาจึงตอบเขาว่าลูกเอ๋ยเจ้าอยู่กับเราเสมอและสิ่งของทั้งหมดของเราก็เป็นของเจ้าแต่สมควรที่เราจะได้เลื่อนเริงและยินดีเพราะน้องของเจ้าคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นขึ้นอีกหายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก 예, 우리는 어제 링컨 학생들과 비디오를 봤습니다. เมื่อวานนี้เราได้ดูวิดีโอกับพวกนักเรียนลิงคอล์นนะครับ 그 미국 LA라는 도시에서 큰 사건이 일어난 것이 있었는데 จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นที่อเมริกา LA ที่เป็นเหตุการณ์ดังครับ 91년도에 했으니까 뭐 한 벌써 한 34년 정도 지난 것 같네요. ก็เป็นปี91ครับก็น่าจะผ่านมาแล้ว34ปีได้แล้วครับ 큰 폭동이 LA에 일어났는데 ก็ได้มีกลาโหมใหญ่มากที่เกิดขึ้นครับ 그 폭동 때문에 한 60명 가까이 이제 사람이 죽었고 เพราะเกิดพวกกลาโหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีคนตายไปมากกว่า60กว่าคนครับ 부상을 입은 사람들은 한 3,000명 이상 และคนที่ได้รับบาดเจ็บมากกว่า 3,000 กว่าคน 그 폭동에 참여한 사람들 한 13,000명 이상의 이제 그 폭동에 참여해 가지고 และคนผู้ที่เข้าร่วมการกลาโหมนี้เนี่ยมากกว่า13,000 이상 13,000 กว่าคน 막 그 흑인들이 한국 가게 막 불태워 버리고요. คนผิวดำก็มาเผาร้านคนเกาหลี 한국 사람들을 막 총으로 쏴서 죽이고 แล้วก็ใช้ปืนยิงคนเกาหลีตาย 한국 사람들도 막 화가 나 가지고 총을 들고 막 그 아프리카 사람들 죽이고 คนเกาหลีเองก็โมโหก็เลยเอาปืนยิงฆ่าคนแอฟริกา 큰 폭동이 이렇게 일어났는데 ก็เกิดการจลาจลที่ใหญ่มากครับ 그런 이제 폭동이 왜 일어났는가? ทำไมถึงมีการจลาจลแบบนี้เกิดขึ้น 그 사소한 일이죠. คือเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ 그것을 서로 이제 착각을 해가지고 แต่เข้าใจเรื่องนี้ผิดกันครับ 그런 폭동이 일어났어요. ก็เลยเกิดการจลาจลขึ้น 그 조그마한 슈퍼마켓을 하는 한국 두순자씨라는 사람이 있었는데 จะมีคุณทูซุนจาครับที่เปิดร้านค้าเล็กๆครับ 자주 이제 막 그 흑인들이 와가지고 물건을 훔쳐갈 때도 있고 แล้วจะมีคนผิวดำครับที่เข้ามาในร้านและขโมยของไปบ่อย 특히 이제 아프리카 막 마약 중독자들이 와가지고 막 강도짓을 하고 물건을 빼앗아 갈 때도 있고 ๆโดยเฉพาะเนี่ยก็จะมีคนผิวดำที่เสพยาเนี่ยมาขโมยของไปด้วยครับ
근데 어느 날 소년 15살 정도 먹었으니까 뭐 이제 중학교 3학년 아니면 고등학교 1학년 정도 되는 학생이 그 가게에 들어왔어요. แล้วมีวันหนึ่งครับที่มีนักเรียนคนหนึ่งครับที่อายุ15ปีอยู่ประมาณม3หรือไม่ก็ม4เข้ามาในร้านครับ 보통 아프리카에서 사는 사람들은 โดยปกติคนที่อาศัยในแอฟริกา 그런 슈퍼마켓 가면은 ถ้าไปร้านค้าแบบ 자기 นี้ 사고 싶은 것을 가방에 먼저 넣어요. ก็จะเอาของที่ตัวเองอยากซื้อเนี่ยใส่เข้าไปในกระเป๋าก่อนครับ 그게 이제 습관처럼 살고 그렇게 아프리카에서 살다가 이제 미국으로 유학 온 학생이었는데 ก็ได้ใช้ชีวิตแบบนี้เป็นนิสัยที่แอฟริกาแล้วก็มาเรียนต่อที่ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนต่อที่อเมริกาค 그 รับ 이름을 나타샤라는 학생이었는데 แล้วนักเรียนคนนี้มีชื่อว่านาตาชา 그 본래 이제 아프리카에서 살다가 미국으로 유학을 온 거죠. คือความจริงเขาอาศัยอยู่ที่แอฟริกาแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนต่อที่อเมริกา 자기 나라에서는 뭐 슈퍼마켓 들어가서 자기가 오렌지 하나 살려고 하면 먼저 가방에 넣어가지고 카운터까지 가요. คือประเทศของเขาเนี่ยถ้าจะซื้อส้มลูกหนึ่งเนี่ยก็จะเอาส้มลูกหนึ่งใส่เข้าไปในกระเป๋าตัวเองก่อนแล้วก็เอาไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ครับ 근데 미국의 법에서는 แต่ว่าในกฎอเมริกา 아직 돈을 지불 안 했는데 ยังไม่ทันได้จ่ายเงิน 가방에 넣었다면 แล้วถ้าใส่กระเป๋า 그게 도둑놈이에요. นั่นคือขโมย 그러니까 나타샤는 미국 법을 잘 몰랐던 거죠. คือนาตาชาไม่ค่อยรู้กฎอเมริกานั่นเองครับ 그리고 자기는 이제 오렌지 한 병을 자기 가방에 넣고 แล้วเขาก็เลยได้ถือขวดน้ำส้มขวดหนึ่งใส่เข้าไปในกระเป๋าเขา 카운터로 간 거죠. แล้วไปที่เคาน์เตอร์ 돈을 내려고 เพื่อจะจ่ายเงิน 1달러 90제 리안이었대요. ราคาคือ 1.97 ดอลลาร์ครับ 그러니까 2달러를 들고 이제 가고 있었는데 พูดง่ายๆว่ากำลังถือเงิน2 ดอลกำลังไปที่เคาน์เตอร์ 근데 주인은 손에 든 2달러를 못 봤죠. แต่เจ้าของไม่เห็นเงิน2 ดอลที่อยู่ในมือ 아, 저 자가 아직 돈도 지불 안 했는데 가방에 넣었지. นี่เด็กคนนี้ยังไม่ทันได้จ่ายเงินเลยเอาของใส่เข้าไปในกระเป๋าแล้ว 저 도둑놈이야. เป็นขโมย 그렇게 생각을 한 거죠. ก็ได้คิดแบบนี้ครับ 카운터 왔길래 เห็นมาที่เคาน์เตอร์ 가방 내놔봐 하고 막 가방을 낚아챈 거죠. ก็เลยบอกว่าเอากระเป๋ามานี่แล้วก็ดึงกระเป๋าครับ 아니 왜 내 가방을 빼앗아 가는 거야? อ้าวแย่งกระเป๋าฉันไปทำไม 아니 왜 내 거 가방을 빼앗아 가는 거예요? แย่งกระเป๋าฉันไปทำไม 주세요. เอาคืนมา 안 돼. ไม่ได้ 이 학생이 막 화가 나가지고 นักเรียนคนนี้ก็โมโหครับ 그 주인을 주먹으로 먼저 쳐버린 거예요. ก็เลยเอาหมัดไปต่อยเจ้าของร้านก่อน 그래 주인이 화가 나가지고 เจ้าของก็เลยโมโห 이게 분명히 강도가 맞구나. อ๋อสงสัยคนนี้เป็นโจรแน่ 그리고 바로 이제 권총을 들어가지고 ก็เลยหยิบปืนพกมาครับ 쏴서 죽인 거예요. ยิงจนตายครับ 근데 이 미국의 법에서는 แล้วในกฎอเมริกา 이게 정당 방위로 이제 재판을 해가지고 이 두순자 씨가 이긴 거예요. คือทางกฎอเมริกาเนี่ยเป็นการป้องกันตัวครับ ก็เลยขึ้นศาลไปแล้วคุณทูซุนจาคนนี้ก็ชนะความครับ 아프리카 사람들이 화가 났어요. แล้วคนแอฟริกาโมโหครับ 그래서 막 한국 가게에 가가지고 막 불 쳐드리고 그랬던 거죠. ก็เลยเข้าไปในร้านคนเกาหลีแล้วไปเผาร้านอะไรอย่าง 막 นี้ครั 한국 บ 사람들을 죽이고. แล้วไปฆ่าคนเกาหลี 그 사실 뭐 1.5달러 ความจริงแค่ 1.97 ดอลลาร์ 아니 그것 때문에 한 사람만 죽는 걸로 끝나는 게 아니고 เพราะสิ่งนั้นครับแต่ไม่ได้ทำให้ตายแค่คนเดียวครับ 60몇 명이 폭동이 일어나가지고 그렇게 죽은 거죠. แต่ว่าเกิดการจลาจลขึ้น60กว่าคนครับแล้วก็ตายไปอย่างนี้ครับ 왜 그런 큰 사건이 일어난 거예요?
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้ครับ 그래서 이제 그 우리가 봤던 비디오의 제목이 뭐였냐면 แล้วคือเอ่อชื่อชื่อเรื่องของวิดีโอนี้มันจะมีชื่อว่า 착각이었는 거예요. คือคาดผิดไป 카우자의 핏이라고 사람 어저께는 이제 많이 얘기를 했는데 คือเมื่อวานนี้จะใช้คำว่าเข้าใจผิดนะครับ 착각 때문에 그 수많은 사람을 죽여놓고 เพราะความเข้าใจผิดนี้ครับก็เลยได้ฆ่าคนไปมากมาย 두순자 씨는 나는 주인이 아니다 이렇게 자꾸 이제 주장을 한 거죠. แต่คุณทูซุนจาคนนี้ก็ยืนยันเลยว่าฉันไม่ใช่คนผิด 그래서 막 아프리카 사람들이 화가 나가지고 คนแอฟริกาก็เลยโมโหครับ 한국 사람들을 죽이면서 큰 폭동이 이 34년 전에 일어났던 겁니다. แล้วก็เลยมาฆ่าคนเกาหลีเมื่อ34 ปีก่อน ก็มีการจลาจลแบบนี้เกิดขึ้นครับ 진짜 무서운 이야기죠. คือเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากครับ 저는 제가 왜 이런 얘기를 하느냐면 ผมมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่า 우리는 무슨 착각을 하고 살까? เราใช้ชีวิตโดยที่เข้าใจอะไรผิดกันอยู่ครับ 그 조그마한 착각 때문에 เพราะที่เราเข้าใจผิดนิดหนึ่งนี้ 진짜 소중한 귀한 생명을 잃어버리는데 ทำให้เราสูญเสียชีวิตที่มีค่ามากๆครับ 근데 문제는 뭡니까? แต่ปัญหาคืออะไรครับ 내가 지금 착각하고 있다란 마음이 전혀 없는 거죠. เราจะไม่มีใจเลยว่าฉันกำลังเข้าใจผิด 내가 지금 잘못 살아가고 있다는 마음이 하나도 없기 때문에 เพราะจะไม่มีใจว่าฉันกำลังใช้ชีวิตไปผิดเลยสักนิด 오랜 세월이 지나도 변하지 않는 경우가 많은 거라. เพราะฉะนั้นถึงเวลาจะผ่านไปเยอะแยะมากมายแต่ก็ไม่เปลี่ยนครับ 말씀을 많이 듣는데도 ทั้งที่ฟังพระคำเยอะมาก 변하지 않는 사람들이 진짜 많은 거예요. แต่มีคนมากมายที่ไม่เปลี่ยนเยอะมาก 어제 제가 비디오를 보면서 더 하나 더 인상 깊게 봤던 건 뭐냐면 เมื่อวานตอนที่ผมได้ดูวิดีโอแล้วสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ดูอย่างจดจ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ 이제 어떤 사람이 시험을 해본 거예요. มีคนคนหนึ่งทำการทดลองครับ 길을 가면서 เดินทางไป 노떠리를 하나 이렇게 잃어버린 것처럼 이제 빠치고 가는 거죠. คือทำเป็นเหมือนทำใบลอตเตอรี่เนี่ยตกครับ 저 노떠리 아니야? อ้าวนั่นลอตเตอรี่นี่ 한 사람이 주웠어요. คนหนึ่งก็เลยเก็บมาครับ 그 옆에 사람이 แล้วคนข้าง 그 백 가지고 팔을래요? ๆก็มาบอกว่าเนี่ยขายฉันได้ไหมใบนี้เนี่ย100 บาท 아니요. ไม่ 500바요. งั้น500 안 돼요. ไม่ 1000바요. งั้น1,000 안 돼요. ไม่ 3판바요. งั้น3,000 안 돼요. ไม่ได้ 안 팔고 다 가지고 가는 거라. แล้วไม่ขายกันแล้วเอาไปกันหมดเลยครับ 몇 명을 시험을 30명을 시험해 봤는데 เขาทำการทดลองแบบนี้เนี่ยกับ30 คนครับ 30명이 다 그 노트를 주워 가지고 ทั้ง30 คนนี้ที่เก็บใบลอตเตอรี่ได้ 하나도 안 파는 거예요. ไม่ขายกันสักคนครับ 이 잃어버린 사람하고 คนที่ทำตก 산다고 하는 사람은 กับคนที่บอกว่าจะซื้อ 짜고 이제 시험해 본 거예요. คือเขาเหมือนวางแผนกันเพื่อทดลองนั่นเองครับ 두 사람은 같은 패예요. คือ2 คนนี้เนี่ยอยู่พวกเดียวกันครับ 한 사람은 이제 주순 사람은 자기가 시험을 당하고 있는지를 모르고 แต่อีกคนหนึ่งที่เก็บได้ไม่รู้ว่ากำลังตัวเองกำลังถูกทดลองอยู่ 30명을 시험해 봤는데 และทดลองกับคนแบบนี้ไป30 คน 30명 다 แต่ทั้ง30 คน 파는 사람이 없었대요. ไม่มีใครขายสักคนครับ 왜 그랬어요? เพราะอะไรครับ 왜 안 팔았을까요? ทำไมถึงไม่ขายครับ 민자매. ซิสเตอร์มินครับ 어? ว่าจะถูกหวย 예. ครับ 그게 당첨될 거라는 생각. ความคิดที่ว่าจะถูกครับ 근데 당첨된 게 하나도 없었어요. แต่ไม่ได้รับรางวัลอะไรเลยสักอย่างครับ 그게 자기 생각이죠. เป็นแค่ความคิดของตัวเองครับ
근데 만약에 진짜 이거 당첨이 안 되는 걸 알았다면 แต่ถ้าสมมติว่ารู้ว่าอ๋อใบนี้เนี่ยมันไม่ถูกรางวัลเลย 3,000바에 팔았다면 แล้วเอาไปขาย 3,000 그날 하루 일 안 해도 되잖아요. วันนั้นคงไม่ต้องไปทำงานสักวันหนึ่งครับ 어떤 사람은 한 달 뭐 아니면 한 일주일 일 안 해도 3,000바면은 그 먹고 살 수 있는 큰 돈인데 กับคนบางคนเนี่ยเป็นเงินที่ใหญ่โตครับที่ถึงกับไม่ต้องทำงานทั้งอาทิตย์เลยครับ 왜 안 팔아요? ทำไมถึงไม่ขายครับ 당첨될 것 같은 생각 เพราะความคิดที่ว่ามันน่าจะถูกรางวัล 그게 이제 착각인데요. นั่นคือความเข้าใจผิด 물론 뭐 로또리를 당첨될 것 같은 생각을 믿고 있다가 당첨이 안 되는 경우 많은데 แน่นอนครับตอนที่เราซื้อลอตเตอรี่ก็จะมีความคิดว่ามันจะถูกและไม่ถูกกันก็เยอะแยะมากมาย 로또리만 그런 게 아니고 ไม่ใช่แค่ลอตเตอรี่ครับ 우리는 뭘 믿고 사는 줄 압니까? แต่เราใช้ชีวิตโดยที่เชื่ออะไรรู้ไหมครับ 내가 열심히 공부하면 ถ้าฉันตั้งใจเรียน 좋은 직장을 얻어가지고 ฉันจะได้ที่ทำงานที่ดี 행복하게 살 거야. แล้วจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ 그것도 우리 착각이에요. นั่นก็เป็นความเข้าใจผิดของเราครับ 돈이 많아야 행복합니까? ต้องมีเงินเยอะหรอครับถึงจะ 돈 มีความ 없으면 สุข 불행합니까? ถ้าไม่มีเงินแล้วจะไม่มีความสุขหรอครับ 사람들이 만들어 놓은 생각이에요. มันเป็นความคิดที่คนได้สร้างขึ้นมาครับ 저는 이렇게 살면서 เมื่อตอนที่ผมใช้ชีวิต 한국 사람들은 옛날에 어떤 생각만 했느냐면 คือสมัยก่อนคนเกาหลีคิดแต่อะไรรู้ไหมครับ 제가 어렸을 때 야, 쌀밥 언제 먹나? ตอนผมเด็กเนี่ยจะคิดแต่ว่าจะได้กินข้าวสารเมื่อไหร่ 왜냐면 보리밥밖에 못 먹을 때가 많고 เพราะจะมีหลายครั้งที่จะได้กินแต่ข้าวบาลี 툭툭 아니죠. คือทุกๆวันนั่นเองครับ 그러면 감자를 먹거나 หรือไม่ก็กินมันฝรั่ง 고구마를 먹거나 หรือว่ากินมันเทศ 옥수를 먹거나 หรือว่าจะกินข้าวโพด 그렇게 먹고 뭐 어두운데 진짜 배가 고프면 길거리 가다가 무 캐 먹고 แล้วกินแค่นั้นแล้วบางทีเดินไปหิวก็จะไปขุดหัวไชเท้ากิน 진짜 배부르게 먹을 때가 있겠나? มันจะมีสักวันหนึ่งที่จะได้กินอิ่มไหม 배부르게 먹으면 행복할 거야. ถ้าได้กินอิ่มคงจะมีความสุข 근데 지금 한국 사람은 다 배부르게 먹는데 แต่ตอนนี้คนเกาหลีกินอิ่มกันทุกคนครับ 자살하는 사람이 왜 이렇게 많아요? แต่ทำไมถึงมีคนที่ฆ่าตัวตายเยอะมากเลยล่ะครับ 한국 세계적으로 노인들이 자살 확률이 한국이 제일 많대요. คืออัตราการฆ่าตัวตายของคนชราประเทศเกาหลีอยู่อันดับหนึ่งของโลกครับ 노인들이 자살을 그렇게 많이 해요. คนชราฆ่าตัวตายกันเยอะมากครับ 왜요? ทำไมครับ 부자가 되면 행복할 줄 알았는데 เพราะคิดว่าถ้าร่ำรวยแล้วจะมีความสุข 쌀밥 먹으면 행복할 줄 알았는데 และคิดว่าถ้าได้กินข้าวสารแล้วจะมีความสุข 지금 그렇게 먹고 있는데 ทั้งที่ตอนนี้กำลังกินอยู่แบบนั้น 지금 부자가 됐는데 ตอนนี้ได้กลายเป็นคนรวยแล้ว 행복하지 않은 거예요. แต่ไม่มีความสุขครับ 그래서 너무 허전하니까 มันก็เลยรู้สึกว่างเปล่ามาก 자살을 하는 경우가 한국에 노인들이 무척 많아졌는 거예요. ก็เลยมีคนชราที่ฆ่าตัวตายกันเยอะมากครับ 저는 제가 지금 전에 얘기한 로또리 그 얘기 เมื่อสักครู่เรื่องที่เก็บลอตเตอรี่ได้เรื่องเมื่อสักครู่นี้ 주워 가지고 가면서 ตอนที่เก็บมาได้ 야 이게 능남바 당첨될 거 아닌가? เฮ้ยมันจะถูกลอตเตอรี่1 ล้านบาทไหมเนี่ย 막 그 기쁨으로 막 가지고 갔을 거예요. คงจะเอาไปด้วยความดีใจครับ 근데 사실은 แต่ความจริง 쓰레기 하나 주워 간 거예요. คือมันเหมือนกับไปเก็บขยะได้มาชิ้นหนึ่งนั่นเอง 길거리에서 뭘 주운 거예요? เก็บอะไรที่ตรงถนนนะครับ 뭘 주워 가지고 호주머니에 넣었어요? เก็บอะไรได้แล้วใส่กระเป๋านะครับ 쓰레기 하나 주워도 넣은 거예요. เก็บขยะแล้วใส่กระเป๋าครับ 근데 자기가 쓰레기를 주워 넣었다고 생각합니까? แต่ตัวเองคิดว่าได้เก็บขยะใส่กระเป๋าไหมครับ 그렇게 생각 안 해요. ไม่คิดอย่างนั้นครับ 그게 착각이에요. นั่นคือความเข้าใจผิดครับ 우리는 학교 가가지고 เราไปที่โรงเรียน 다른 친구보다도 공부를 잘해요. และเราเรียนเก่งกว่าเพื่อนคนอื่น 그럼 어떤 생각합니까? ถ้าอย่างนั้นเราจะคิดยังไงครับ 나는 저 친구보다도 똑똑해. ฉันฉลาดกว่าเพื่อนคนนี้ 그걸 마음 깊숙이 하나 넣어요. จะเก็บสิ่งนี้ไว้ในใจลึกๆครับ 그것은 자기를 막 품자해하게 막 이렇게 만들죠.
และสิ่งนั้นจะทำให้ตัวเองภูมิใจครับ 자랑스럽게 만들죠. จะรู้สึกภาคภูมิใจครับ 난 공부 잘해. ฉันเรียนเก่ง 난 부지런해. ฉันขยัน 나는 저 사람보다도 그 정직해. ฉันเนี่ยสัตย์ซื่อมากยิ่งกว่าคนนั้น 나는 저 친구보다도 달리기를 잘해. ฉันวิ่งเร็วกว่าเพื่อนคนนั้น 저 친구는 이기적인데 เพื่อนคนนี้เนี่ยเห็นแก่ตัว 나는 친구를 잘 도와줬어. แต่ฉันเนี่ยได้ช่วยเหลือเพื่อนคนอื่น 그러면서 우리는 커가면서 자기를 착한 사람으로 믿는 거예요. และเมื่อตอนที่เราโตขึ้นเราก็จะเชื่อว่าเราเป็นคนดีครับ 하나하나를 마음속에 넣어놓는 거예요. คือเก็บทีละอย่างไว้ในใจครับ 아니 그 로또리를 주운 사람들이 คือพวกคนที่เก็บลอตเตอรี่ 어떤 사람은 막 지가 꺼내가지고 คนบางคนเนี่ยหยิบออกมาหยิบกระเป๋าตังค์ออกมาครับ 깊숙이 넣어놔요. แล้วใส่เข้าไปในกระเป๋าตังค์ไว้ลึกมากครับ 또 잊어버릴 줄 알고. กลัวจะทำมันหาย 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 나는 좋은 대학교 나왔어. ฉันจบจากมหาลัยที่ดี 나는 공부를 잘해. ฉันเรียนเก่ง 그걸 마음 깊숙이 넣어놔가지고 ใส่สิ่งเหล่านี้ไว้ในใจลึกๆครับ 그거 쓰레기다. สิ่งนั้นคือขยะนะ 그거 버려라. ทิ้งมันเถอะ 안 버려요. แต่ไม่ทิ้งครับ 착각을 하고 사는 거죠. กำลังใช้ชีวิตเข้าใจผิดครับ 내가 착한 일을 좀 하면 เมื่อตอนที่เราทำความดีไป 다른 นิดหนึง 사람보다도 내가 착한 사람으로 믿는 거라. เราก็จะเชื่อว่าเราเป็นคนดีกว่าคนอื่นครับ 자, 그래서 성경에서 누가복음 18장에 เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ในลูกาบทที่ 18절에 어떤 이야기가 나옵니까? 18ในข้อที่ 18 มีเรื่องอะไรค 어떤 รับ 관원이 예수님에게 나와가지고 มีขุนนางคนหนึ่งมาหาพระเยซู 어떻게 하면 영생을 얻습니까? ทำยังไงถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ 네가 어떻게 율법을 어떻게 읽는 거야? แล้วเธออ่านธรรมบัญญัติยังไง 너 어떻게 이해하는 거야? และเข้าใจยังไง 너는 어떻게 하면 영생을 얻는다고 생각한 거야? เธอคิดว่าต้องทำยังไงถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์หรอ 난 어렸을 때부터 간음 안 하고 도둑질 안 하고 뭐 불우한 이웃을 돕고 살인도 안 하고 이렇게 착하게 하면 영생 얻는 거 아닙니까? อ๋อก็ใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้ล่วงประเวณีแล้วก็ใช้ชีวิตไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้ขโมยใช้ชีวิตเป็นคนดีตั้งแต่เด็กก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่หรอ 자기가 그거 하나하나 한 것을 자기 마음속에 넣어놓는 거예요. เก็บสิ่งที่ตัวเองทำไว้ในใจของตัวเองทีละอย่าง 예수님이 말씀하셨어요. พระเยซูตรัส 야 그것 갖고는 안 된다. ด้วยสิ่งนั้นมันไม่ได้หรอก 야 그거 가난한 데게 나눠줘. เอาสิ่งนั้นแจกจ่ายให้กับคนยากจนเถอะ 그 관원이 그게 근심이 돼가지고 예수님을 떠나는 거라. แล้วขุนนางคนนั้นรู้สึกทุกข์ใจแล้วก็จากพระเยซูไปนั่นหมายความว่าอะไรครับ 자기가 간음 안 하고 사는 거, ที่ตัวเองใช้ชีวิตไม่ล่วงประเวณี 불우이웃을 도운 거. ที่ได้ช่วยคนยากไร้ 야 그거 네 마음속에 있는데 สิ่งนี้อยู่ในใจเธอ 그거 쓰레기야. แต่สิ่งนั้นคือขยะนะ 그거 버려. ทิ้งสิ่งนั้นไปซะ 근데 그 못 버리는 거예요. แต่ทิ้งมันไม่ได้ครับ 야 너 로또 주운 거, นี่ที่เธอเก็บลอตเต 너 อรี่ได้ 쓰레기를 줍고 가는 เธ 거야. อกำลังเก็บขยะไปได้นะ 그거 버려라. ทิ้งมันเถอะ 버립니까? ทิ้งไหมครับ 못 버려요. ทิ้งไม่ได้ครับ 우리는 뭘 못 버려요? เราทิ้งอะไรกันไม่ได้ครับ 나는 그래도 다른 사람보다도 착하게 살았어. อย่างน้อยฉันก็ใช้ชีวิตมาเป็นคนดีกว่าคนอื่น 난 부지런해. ฉันขยัน 난 똑똑해. ฉันฉลาด 자 이런 생각을 사단이 우리 마음속에 넣어놓는 거예요. มารใส่ความคิดนี้ให้ในจิตใจของเรา 그래서 เรื่อยๆครับ 우리는 뭘 배웠습니까? 어렸을 때부터. เราก็เลยได้เรียนรู้อะไรมาตั้งแต่เด็กค 착한 รับ 일을 많이 하면 복 받는다. ถ้าทำความดีมากเราจะได้รับพ 그래서 ร 우리는 착한 일을 많이 하려고 합니다. เราก็เลยพยายามจะทำความดีเยอะๆครับ 그것을 믿으면 ถ้าเชื่อสิ่งนี้ 쓰레기를 지금 호주머니에 넣고 가는 게 불과한데 มันเป็นเพียงแค่เอาขยะใส่กระเป๋าครับ 그게 쓰레기라고 생각을 안 하기 때문에 แต่เพราะไม่คิดว่านี่คือขยะ 그걸 못 버린다는 거죠. แล้วจะทิ้งมันไม่ได้ครับ 나도 지금까지 인생을 그렇게 로또를 주운 사람처럼 살았구나. ผมเองก็ใช้ชีวิตไปแบบนี้ครับเหมือนกับคนที่เก็บลอตเตอรี่ได้นี่เอง 야, 그게 꼭 당첨될 것 같은 생각. เป็นความคิดที่ดูเหมือนจะถูก
내가 착한 일을 많이 하면 เมื่อเราที่ทำความดีเยอะ 복 받을 것 같은 생각. และมันจะมีความคิดที่ว่าจะได้รับพระพร 반대로 ตรงกันข้าม 내가 악한 일을 많이 하면 ถ้าเราทำความชั่วเยอะ 저주받을 것 같은 두려운 จะมีความกลัวว่าจะถูกแช่งสาป 그 생각을 내가 믿고 เราเชื่อในความคิดนี้ 내가 나를 믿고 사는 거예요. แล้วเราก็ใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในตัวเอง 야, 그 생각 ความคิดนั้น 그거 버려라. ทิ้งมันไปซะ 절대로 안 버리는 거라. แต่กลับไม่ทิ้งเด็ดขาดครับ 여러분의 불행은 어디서 시작이 됩니까? ความโชคร้ายของทุกท่านเริ่มต้นจากไหนครับ 그래도 난 부지런하게 살았잖아. อย่างน้อยฉันก็ใช้ชีวิตมาอย่างขยัน 나는 정직하잖아. ฉันสัตย์ซื่อ 그걸 하나 길거리에서 주운 거예요. ได้เก็บสิ่งนี้ตรงข้างทางได้ 야, ครับ 그거 팔아라. ขายเถอะ 그거 버려라. ทิ้งมันเถอะ 안 버려요. ไม่ทิ้งครับ 내가 돈 줄 테니까 버려라. แต่ฉันจะให้เงินทิ้งมันเถอะ 안 버려요. ไม่ทิ้งครับ 우리가 신앙생활 왜 어렵게 하는 줄 압니까? ทำไมเราถึงใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณยากรู้ไหมครับ 자존심 하나 못 버리는. เพราะทิ้งศักดิ์ศรีกันไม่ได้ครับ 왜 이렇게 거지처럼 삽니까? ทำไมถึงใช้ชีวิตเหมือนขอทานล่ะครับ 이렇게 말하면 ถ้าพูดแบบนี้ 그 말을 무척 듣기 싫어하는 거라. จะไม่อยากจะฟังคำนี้มากๆครับ 아니 희생한 것처럼 사는 거라. คือใช้ชีวิตเหมือนกับตัวเองได้เสียสละ 교회 와서 뭘 희생하는 사람처럼 살고 ใช้ชีวิตเหมือนกับมาที่โบสถ์แล้วมาเสียสละเพื่อโบสถ์ 아니 지금 무슨 희생을 했습니까? ตอนนี้ได้เสียสละอะไรครับ 아니 그걸 믿고 사는 것은 ที่เชื่อสิ่งนี้และใช้ชีวิต 자기가 선하다고 지금 믿는 거 아닙니까? ตอนนี้กำลังเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีไม่ใช่หรอครับ 우리 인간에게는 กับมนุษย์เรา 악한 것밖에 없는데 มีแต่ความชั่วร้าย 내가 하는 모든 짓 ทุกอย่างที่เราท 항상 악하다 ำชั่วร้ายเสมอไป 믿습니까? เชื่อไหมครับ 사람들 그거 안 믿어요. ผู้คนไม่เชื่อ 그래도 나는 착한 일을 했어. อย่างน้อยฉันก็ทำ 난 ดีแล้ว 그래도 일을 했어. อย่างน้อยฉันก็ทำงาน 일을 한 것 가지고 เอาสิ่งที่ตัวเองได้ทำงาน 자기를 자꾸 높이는 거라. ตั้งตัวเองขึ้นเรื่อยๆครับ 아니 노따리 주워가지고 쓰레기를 주워가면서 막 기뻐하고 있으면 지금 미쳤죠. เมื่อตอนที่เก็บลอตเตอรี่ได้คือเก็บขยะได้แล้วกลับดีใจอยู่นี่คือบ้าไปแล้วครับ 내가 교회 와가지고 청소 한번 하고 เรามาโบสถ์แล้วได้ทำความสะ 다른 อาดครั้ 사람 งหนึ่ง 하나 도와준 거 있으면 หรือที่ได้ช่วยคนอื่น 막 그걸 막 기뻐하는 거라. เราก็จะดีใจกับสิ่งนั้นครับ 왜 그걸 의지하고 삽니까? ทำไมถึงใช้ชีวิตพึ่งพาสิ่งนี้ล่ะค 그거 รับ 버리세요. ทิ้งมันไปซะ 지금 병신처럼 왜 그거 믿고 살아요? ทำไมตอนนี้ใช้ชีวิตเหมือนกับคนโง่ที่ใช้ชีวิตเชื่อในสิ่งนี้ล่ะ 미쳤어요? บ้าไปแล้ว 당신은 미친 것 같아요. รู้สึกว่าคุณตอนนี้บ้าไปแล้ว 뭐요? 내가 미쳤다고요? ฮะหาว่าฉันบ้าเหรอ 난 그런 말 교회에서 듣기 싫으니까 나 교회 나오기 싫어요. ฉันไม่อยากจะฟังคำนี้ในที่โบสถ์ฉันไม่มาโบสถ์แล้ว 많은 사람들이 교회 나오다가 จากที่มีคนมากมายมาที่โบสถ์ 안 나오는 이유 중에 하나도요. แล้วสาเหตุหนึ่งที่ไม่มาก็เพราะว่า 자기가 꼭 짓밟히고 막 버려지는 것 같은 느낌을 받을 때 เมื่อตอนที่ตัวเองได้รับความรู้สึกว่าถูกเหยียบย่ำหรือถูกทิ้ง 그걸 못 참는 거라. จะทนสิ่งนี้ไม่ได้ครับ 자, 저는 오늘 왜 이 누가복음을 읽었냐면 ผมได้อ่านในพระคัมภีร์ลูกาก็เพราะว่า 여기 큰 아들이 그랬잖아요. คือในนี้บุตรคนโตได้พูดว่า 여기 자 29절에서 뭐라고 그랬습니까? ในข้อที่ 29 ได้บอกว่าอะไรครับ แต่เขา 함께 읽겠습니다. ครับจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3แต่เขาบอกบิดาว่าดูแน่ข้าพเจ้าได้ปรนนิบัติท่านกี่ปีมาแล้ว และมิได้ละเมิดคำบัญชาของท่านสักข้อหนึ่งเลย แม้แต่เพียงลูกแพะสักตัวหนึ่ง ท่านก็ยังไม่เคยให้ข้าพเจ้า เพื่อจะเลี้ยงกันเป็นที่เลิศเริงยินดีกับเพื่อนฝูงของข้าพเจ้า 자기가 명령을 어기지 않은 그걸 믿죠. เขาได้เชื่อว่าเขาไม่เคยละเมิดคำบัญชา
내가 이렇게 명령을 어기지 않고 아버지를 섬겼으니까 ฉันไม่เคยละเมิดคำบัญชาสักข้อและปฏิบัติคุณพ่อ 나는 아버지가 살찐 송아리를 잡아줄 줄 알았는데 เพราะฉะนั้นฉันก็เลยคิดว่าคุณพ่อจะต้องจับวัวอ้วนผีให้ฉันแน่ 근데 나한테는 왜 염소 한 마리도 안 잡아 แต่ทำไมกับฉันลูกแพะสักตัวยังไม่ให้ 자기가 이렇게 한 사람이라 ตัวเองเป็นคนที่ได้ทำสิ่งมากมายแบบนี้ครับ 명령을 어기지 않고 착하게 산 사람이라고 자기가 믿으니까 เพราะตัวเองเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้ขัดคำสั่งแล้วก็เป็นคนดีแบบนี้ 저는 제가 월요일 날 무슨 얘기를 했느냐면 วันจันทร์ผมได้พูดเรื่องหนึ่งไปครับ 자기 마음을 믿는 사람 คนที่เชื่อจิตใจของตัวเอง 가장 어리석은 사람 เป็นคนที่โง่ที่สุดครับ 왜 그렇습니까? เพราะอะไรครับ 인간의 마음은 가장 더럽다고 그랬는데 ได้บอกว่าจิตใจของมนุษย์นั้นล่อลวงที่สุดครับ 아니 예레미야 17장 9절 เยเรมีบทที่17ข้อที่ 이 세상에 가장 더럽고 부패한 것은 거짓된 것은 네, 인간의 마음이다. 9ได้บอกว่าจิตใจก็เป็นตัวล่อลวงเหนือสิ่งใดทั้งหมดและเสื่อมทรามอย่างร้ายทีเดียวครับ 그게 무슨 말이냐면 คือหมายความว่าอะไรครับ 한국말에는 이렇게 표현됐어요. ในภาษาเกาหลีจะอธิบายแบบนี้ครับ 인간의 마음만큼 거짓된 것이 없다. ไม่มีอะไรที่มันมุสาเท่ากับจิตใจของมนุษย์ 근데 자기가 거짓되다고 안 믿고 แต่ตัวเองจะไม่คิดว่ามันมุสาครับ 자기는 명령을 잘 지키는 사람이라고 믿고 있는 거. แต่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่รักษาคำสั่ง 이게 착각이에요. นี่คือเข้าใจผิดครับ 자기는 명령을 지킬 수 있는 사람이라고 생각하는 거라. ที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่สามารถรักษาคำสั่ง 자기는 ได้ 간음도 안 할 수 있는 사람, เป็นคนที่ไม่ลงประเวณีเลยได้ 도둑질도 안 할 수 있는 사람. เป็นคนที่ไม่ขโมยเลยได้ 그러니까 자기를 믿지. ก็เลยเชื่อตัวเองครับ 근데 그게 거짓되다. แต่นั่นแหละคือล่อลวงคือมุสา 자기 마음이 거짓되다는 걸 안 믿는 거죠. แต่ไม่เชื่อว่าจิตใจของตัวเองนั้นมุสาครับ 자기가 거짓되다는 걸 믿는다면 ถ้าเชื่อว่าตัวเองมุสา 자기를 믿지 않죠. จะไม่เชื่อตัวเองครับ 마이 왕자의 또행이에요. คือไม่วางใจในตัวเองครับ 근데 많은 사람들은 왜 자기 믿고 살아요? แต่ทำไมคนมากมายถึงวางใจในตัวเองและใช้ชีวิตครับ 내가 다른 사람보다도 공부 잘해, ฉันเรียนเก่งกว่าคนอื่น 착해, ดีเป็นคนดี 부지런해, กว่าขยันกว่า 정직해. และสัตย์ 나는 ซื่อกว่า 아버지 명령을 지켰어. และฉันได้รักษาคำสั่งของพ่อ 내가 간음을 안 했어. ฉันไม่ได้ลงประเวณี 살인을 안 했어. ฉันไม่ได้ฆ่าคน 자꾸 그런 사단이 주는 어떤 생각을 믿고 เชื่อในความคิดที่มารให้เรื่อย 자기를 믿는 마음이 커져버리는 거예요. ๆและมีใจที่เชื่อในตัวเองเนี่ยใหญ่มากครับ 근데 그게 แต่สิ่งนั้น 거짓이에요. คือมุสาครับ 그게 착각이에요. นั่นคือเข้าใจผิดครับ 두순자 씨가 คุณดูซุนจา 저 학생 나타샤는 저 강도야. นักเรียนคนนั้นนาชชาคนนี้เนี่ยเป็นโจร 아니 그 학생은 지금 돈을 들고 가고 있었어요. นักเรียนคนนี้กำลังถือเงินไปเคาน์เตอร์อยู่ครับ 자기가 못 본 거죠. แค่เขาไม่เห็น 근데 자기는 못 본 사람이다라고 인정을 하기 싫은 거예요. แต่ไม่อยากจะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่มองไม่เห็น 자기가 지금 착각하고 있는데 ทั้งที่ตอนนี้ตัวเองเข้าใจผิดอยู่ 근데 자기는 착각하는 사람이 아니라고 자꾸 주장을 하니까 แต่กลับยืนยันเรื่อยๆว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ได้เข้าใจผิด 그것 때문에 큰 싸움이 일어나는 거예요. ก็เลยเกิดการจลาจลที่ใหญ่มาก 여러분도 왜 이 세상에 살면서 왜 친구들끼리 싸웁니까? ทุกท่านเองทำไมถึงใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้และทะเลาะกับเพื่อนเยอะล่ะครับ 왜 서로 미워합니까? ทำไมถึงเกลียดกันล่ะครับ 내가 보는 게 맞다 이거예요. เป็นยังไงว่าสิ่งที่ฉันเห็นถูกต้อง 근데 자기가 보는 것이 틀렸다는 마음이 하나도 없는 거예요. แต่จะไม่มีใจว่าสิ่งที่ตัวเองมองเห็นนั้นผิด 그래서 이 착각이라는 것은 뭐냐라고 이제 그 철학자들이 얘기하는 걸 들어보니까 แล้วพวกนักปรัชญาครับได้พูดว่าความเข้าใจผิดนี้สุดท้ายมันคืออะไรกันแน่ 보고 싶은 것만 보는 거, มองแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะมอง 믿고 싶은 것만 믿는 거, เชื่อแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะ 하고 เชื่อ 싶은 것만 하는 사람, คนที่ทำแต่สิ่งที่ตัวเองอยากจะท 그것을 믿는 사람, ำคนที่เชื่อสิ่งนี้ 자기가 믿고 있는 게 옳다고 믿는 사람, คนที่เชื่อว่าฉันสิ่งที่คิดว่าถูกต้องคือถูก 그게 착각하고 산다는 거죠. นี่คือกำลังใช้ชีวิตเข้าใจผิดครับ 근데 그게 착각하고 사는지를 모르기 때문에 แต่กลับไม่รู้ตัวว่านี่กำลังเข้าใจผิด 사람들이 변화를 받기가 어렵다는 거죠.
ผู้คนก็เลยได้รับการเปลี่ยนแปลงยาก 우리도 지금 왜 지금 변화받기가 어렵습니까? ตอนนี้พวกเราเองทำไมถึงได้รับการเปลี่ยนแปลง 왜 ยากล่ะครับ 말씀이 내 마음의 자리를 잡을 수가 없습니까? ทำไมพระคำถึงไม่สามารถที่จะจับจองที่อยู่ในใจของเราล่ะครับ 대부분의 사람들은 คนส่วนมาก 자기를 다른 사람보다 낫다고 생각하는 거라. จะคิดว่าตัวเองเนี่ยดีกว่าคนอื่นครับ 뭐 똑똑한 건 아니지만 ใช่ฉันก็ไม่ได้เป็นคนฉลาดนะ 내가 그래도 저 사람보다 저 친구보다는 부지런한 거 아니야? แต่ฉันก็ขยันกว่าเพื่อนคนนี้นะ 그래도 나는 청소는 잘해. อย่างน้อยฉันก็ทำความสะอาดเก่ง 그리고 자기를 계속 믿는 마음이 커져가 버리기 때문에 แล้วจะมีจิตใจที่เชื่อในตัวเองเนี่ยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ 그거 뭘 길거리 가다가 주운 거예요. นั่นคือกำลังเก็บอะไรที่ข้างทาง 롯데리 하나 주운 건데 ใบลอตเตอรี่ครับ 자기는 롯데리를 주웠다고 생각하지. แต่ตัวเองจะคิดว่าเก็บใบลอตเตอรี่ได้ 사실은 뭘 주운 겁니까? แต่ความจริงเก็บอะไรได้ครับ 쓰레기 하나를 주워가지고 เก็บขยะชิ้นหนึ่งครับ 그것 보고 막 기뻐하는 거 보면 แล้วได้เห็นมันแล้วดีใจครับ 미친 사람 아니에요? นั่นคือคนบ้าไม่ใช่หรอกครับ 근데 자기는 미쳤다고 생각합니까? แต่เจ้าตัวจะคิดว่าตัวเองบ้าไหมครับ 바보 아니에요? เป็นคนโง่ไม่ใช่หรอกครับ 근데 자기는 바보라고 생각 안 해요. แต่ตัวเองจะไม่คิดว่าเป็นคนโง่ครับ 나는 오늘 지금 여기 오늘 누가복음 15장 29절에서 ในวันนี้ในพระคัมภีร์ลูกาบทที่ 이 15 ข้อที่ 큰아들이 29 내가 아버지 명령을 어기지 않고 내가 아버지를 섬겼는데 나한테는 왜 염소 새끼 한 마리도 안 잡아줍니까? บุตรคนโตได้บอกว่าเนี่ยฉันก็ไม่เคยขัดคำสั่งของพ่อเลย แต่ว่าทำไมกับฉันเนี่ยไม่จับลูกแพะสักตัวหนึ่งให้ฉันเลยล่ะ 그렇게 자기가 지금 말하는데 ตัวเองกำลังพูดอย่างนี้ครับ 넌 정신병자 아니야? นี่เธอเป็นคนบ้าอยู่หรือเปล่า เป็นคนเสียสติหรือเปล่า 너 바보 아니야? เธอเป็นคนโง่หรือเปล่า 만약에 내가 그 큰아들한테 ถ้าสมมติว่าไปบอก 너 지금 그렇게 말하는 거 보니까 ไปบอกกับบุตรคนโตว่า เห็นเธอพูดอย่างนี้ 너 바보 같은 말을 하는구나. เธอพูดในสิ่งที่มันโง่มากเลยนะ 제가 그렇게 말하면 ถ้าผมพูดอย่างนี้ 큰아들이 뭐라 그랬어? บุตรคนโตจะพูดว่าอะไรครับ 내가 왜 바보예요? ฉันทำไมฉัน 나 얼마나 โง่ 열심히 일했는데. ฉันตั้งใจทำงาน 내가 มากขนาดไหน 얼마나 รู้ไหม 아버지를 잘 섬겼는데. ฉันตั้งใจปฏิบัติพ่อมากขนาดไหน 아니 รู้ไหม 저 동생은 아버지 재산 다 창기들한테 갖다 주고 ดูน้องนั่นสิเอาทรัพย์สมบัติของพ่อเนี่ยไปให้กับหญิงชั่วหมด 아니 아버지 재산을 다 탕진하고 저렇게 돌아온 저놈 แล้วผลาญทรัพย์ของพ่อไปทั้งหมด 저놈한테 왜 아버지는 송아지를 잡아줍니까? กับมันเนี่ยทำไมต้องจับอัวให้ด้วยเนี่ย 자기가 지금 화를 냈는데 และตัวเองกำลังโมโห 자기는 화내는 게 정당하다고 생각하는데 แต่แล้วคิดว่าการที่ตัวเองโมโหเนี่ยคือมันสมควรครับ 너 큰아들이 그 생각을 믿는 이거 แต่ที่บุตรคนโตเชื่อในความคิด 그 แบบนี้ 생각이 염소 새끼 하나도 못 먹게 하잖아요. ความคิดนี้ทำให้เขากินแม้แต่ลูกแพะสักตัวไม่ได้ครับ 뭐가 그러는 거예요? อะไรครับที่ทำให้เป็นอย่างนี้ครับ 자기가 자기 생각 믿고 ตัวเองเชื่อความคิดของตัวเอง 자기 마음을 믿는 이거 แล้วที่เชื่อจิตใจของตัวเอง 그것이 염소 새끼 하나도 못 먹게 하는데 สิ่งนี้กลับทำให้กินแม้แต่ลูกแพะสักตัวก็ไม่ 그 ได้ครับ 생각을 못 버리잖아요. แต่กลับทิ้งความคิดนี้ไม่ได้ครับ 왜 우리가 하나님의 말씀을 먹고 행복하게 못 삽니까? ทำไมเราถึงไม่สามารถกินพระคำของพระเจ้าและใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขล่ะครับ 이 큰아들 같은 자기 생각을 믿는 마음이 있는 거예요. เพราะมีจิตใจที่เชื่อในบุตรคนโตก็คือจิตใจที่เชื่อตัวเองเหมือนกับบุตรคนโตอยู่ครับ 자, 성경에 뭐라고 그랬어요? ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าอะไรครับ 로마서 3장 4절이죠. ในโรมบทที่3ข้อที่4ใช่ไหมครับ 모든 인간은 다 거짓되다고 그랬어요. มนุษย์ทุกคนมุสาครับ 등매 투콘자 아삿이라고 그랬죠. ได้บอกว่าถึงแม้ทุกคนจะอาสัตย์ 모든 사람이 다 거짓된데 คือคนทุกคนอาสัตย์ครับ 큰아들은 자기가 거짓되다고 믿습니까? แต่บุตรคนโตเชื่อว่าตัวเองอาสัตย์ไหมครับ 그렇게 안 믿어요. ไม่เชื่อแบบนั้นครับ 자기는 아버지 명령을 어기지 않은 사람, ตัวเองเป็นคนที่ไม่ขัดคำสั่งของพ่อ 도둑질도 잘 안 한 사람, เป็นคนที่ไม่ค่อยขโมยด้วย 아버지를 잘 섬긴 사람, เป็นคนที่ตั้งใจปฏิบัติคุณพ่อ 자기가 자기를 그렇게 믿으니까 เพราะว่าตัวเองเชื่อตัวเองแบบนี้ครับ
뭐가 커집니까? อะไรก็เลยใหญ่ขึ้นครับ 원망이 커지는 거라. คำบ่นก็เลยใหญ่ขึ้น 그래도 나도 이렇게 일을 했는데 แต่อย่างน้อยฉันก็ตั้งใจทำงานแบบนี้นะ 왜 나를 나한테 욕해요? แต่ทำไมต้อง 아, มา 나한테 왜 나를 책망해요? ว่าฉันและตักเตือนฉันด้วยล่ะ 한 걸 자기가 믿는 거라. เชื่อในสิ่งที่ตัวเองกระทำครับ 근데 그게 다 거짓된 건데 แต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่มุสาทั้งหมด 거짓되다고 생각 안 하기 때문에 แต่เพราะจะไม่คิดว่ามันมุสา 그 생각도 버리지를 않는 거예요. ความคิดนั้นก็ไม่ทิ้งด้วย 아니 쓰레기 하나 주워 갖고 있으면서 ทั้งที่เก็บขยะชิ้นหนึ่งไปได้ 아니 그거 버려라. ทิ้งมันไปเถอะ 버리라고도 하지 않고 그거 나한테 팔아라. ไม่ได้บอกให้ทิ้งด้วยครับ ขายให้กับฉันเถอะ 근데 그것도 안 팔아요. แต่ไม่ขายด้วยครับ 아니 세상에 쓰레기를 3,000바에 팔으라고 안 파는 사람이 있다면 ในโลกนี้ถ้ามีคนบอกให้ขายขยะในราคา 3,000 แล้วไม่ขาย 미친 사람 아니에요? เป็นคนบ้าไม่ใช่หรอกครับ 바보 아니에요? เป็นคนโง่ไม่ใช่หรอก 근데 자기는 바보라고 생각합니까? แต่ตัวเองจะคิดว่าตัวเองเป็นคนโง่ไหมครับ 야, 내가 오늘 안 파는 게 잘했어. เฮ้ยดีมากเลยที่ฉันไม่ได้ขายในวันนี้ 나는 잘 안 속는다고. เนี่ยเห็นไหมฉันไม่ถูกหลอกง่ายๆหรอก 다른 사람은 잘 속는데 เนี่ยคนอื่นถูกหลอกง่าย 그래 나는 잘 안 속는 사람이잖아. ๆแต่ฉันเป็นคนที่ไม่ถูกหลอกง่าย 그렇게 자기를 믿는 마음이 너무 강한 거죠. ๆมีจิตใจที่เชื่อในตัวเองรุนแรงมากแบบนี้ครับ 자, 큰아들은 บุตรคนโต 왜 복을 못 받았습니까? ทำไมถึงไม่ได้รับพระพร 왜 아버지와 함께 그 잔치상에 같이 즐거워할 수 없었습니까? ทำไมถึงไม่สามารถดีใจกับโต๊ะที่เลิศเริงยินดีกับพ่อได้ล่ะครับ 한 게 많은 거라. มีสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปเยอะมากครับ 아버지 명령을 어기지 않았다는 어떤 그 생각. และความคิดที่ว่าไม่เคยขัดคำสั่งของพ่อ 그 생각을 믿는 거 ที่เชื่อในความคิดนี้ 거짓된 걸 믿고 있잖아요. กำลังเชื่อในสิ่งที่มุสาครับ 근데 자기가 지금 거짓된 걸 믿는다는 마음이 하나도 없으니까 แต่เจ้าตัวกลับไม่คิดว่าตัวเองเชื่อในสิ่งที่มุสา 그 อยู่ 생각을 못 버리는 거예요. ก็เลยทิ้งความคิดนี้ไม่ได้ครับ 여러분도 여러분의 옳은 생각 ทุกท่านเองความคิดที่ถูกต้องของท่าน 왜 못 버립니까? ทำไมถึงทิ้งไม่ได้ครับ 그래도 내 생각이 옳아. อย่างน้อยความคิดของฉันก็ถูกต้อง 내가 잘했어. เนี่ยฉันทำได้ดีแล้ว 사단이 그 생각을 집어넣어 준 거예요. มารได้ใส่ความคิดนี้ไปให้ 그 사람은 사단에게 이끌려서 사는 거지. คนนั้นเป็นคนที่ถูกมารลากไปครับ 하나님의 이끌림을 받는 것은 없었어요. แต่ไม่มีอะไรที่ถูกพระเจ้าจุงนำครับ 제가 오늘 이 얘기를 하다가 보니까 생각나는 사람이 또 있는데 วันนี้ผมพูดถึงเรื่องนี้ไปเรื่อยๆแล้วมีคนหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาได้ 여러분도 자주 들었던 얘기인데 เป็นเรื่องที่ทุกท่านเคยได้ฟังบ่อยๆครับ 한국 전쟁에 참여를 해가지고 ได้เข้าร่วมสงครามเกาหลี 지뢰를 밟아가지고 แล้วเหยียบกับระเบิด 한쪽 손, 한쪽 다리, 한쪽 눈 다 이제 병신이 된 존이라는 사람이 있었잖아요. จะมีคนคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าจอห์นครับที่ได้เสียตาข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งขาข้างหนึ่งเพราะได้เข้าร่วมสงครามเกาหลี 그래서 치료를 받고 แล้วได้รับการรักษา 미국으로 갔잖아요. แล้วกลับมาที่อเมริกา 미국에 가서 마티 아메리카. 엄마한테 전화할 때 และเมื่อตอนที่โทรไปหาแม่ 뭐라고 전화했어요? โทรมาบอกว่าอะไรครับ 엄마, แม่ 내 친구가 있어. ฉันมีเพื่อน 내 친구가 다리 하나 없고 손도 하나 없고 눈도 하나도 없는데 เพื่อนฉันเนี่ยไม่มีขาข้างหนึ่งแขนข้างหนึ่งตาข้างหนึ่ง 그런 친구하고 같이 살면 안 돼? ขออยู่กับเพื่อนคนนี้ได้ไหม 내가 그 친구 데리고 가려고 하는데 ฉันจะพาคนนี้เพื่อนคนนี้ไปกลับไปที่บ้าน 야, 왜 그런 친구를 데려와? จะพาเพื่อนคนนั้นมาทำไม 에이, 그 친구 집에 가라 ให้ 그래. เพื่อนคนนั้นกลับบ้านไปเถอะ 어떻게 같이 살겠나? จะอยู่กับเขาได้ยังไง 그 전화를 그런 엄마의 답을 듣고 เมื่อตอนที่ได้ยินคำตอบจากแม่แบบ 어떤 생각을 นี้ 믿었어요? เขาได้เชื่อในความคิดว่าอะไรครับ 내가 이렇게 손이 없고 다리가 없고 눈이 없으니까 เพราะว่าฉันไม่มีมือไม่มีแขนไม่มีขาแบบนี้ 엄마가 날 미워하는구나. คุณแม่ต้องเกลียดฉันแน่ 엄마가 날 싫어하는구나. คุณแม่ต้องไม่ชอบฉันแน่ 그러면 내가 뭐 살 필요가 뭐가 있어? ถ้าอย่างนั้นฉันจะมีชีวิตไปทำไม 자살해 죽자. ฆ่าตัวตายไปเลยดีกว่า 그래서 호텔에서 뛰어내려서 자살했어요. ก็เลยกระโดดจากโรงแรมและฆ่าตัวตายครับ 아, 이 아이가 아들이 아침에 온다 했는데 왜 안 오는 거야? อ้าวลูกบอกว่าจะมาตั้งแต่เช้าทำไมไม่มาสักที
아침에 경찰에서 전화가 왔어요. ตอนเช้าทางสถานีตำรวจโทรมาครับ 쫀의 어머니입니까? นั่นใช่แม่ของจอห์นไหมครับ 예. ใช่ค่ะ 빨리 병원에 오십시오. รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยครับ 병원에 가보니까 แล้วพอไปถึงโรงพยาบาล 친구가 아니잖아요. อ้าวไม่ใช่เพื่อนครับ 어저께 말한 친구가 자기 아들이었는 거라. แต่เพื่อนคนนั้นที่ลูกอธิบายเมื่อวานนั่นคือตัวลูกเองครับ 쫀, จอห์น 너라고 왜 말하지 않았어? ทำไมไม่พูดว่าเป็นเธอ 너라고 말하지. น่าจะพูดว่าเป็นตัวเธอเอง 네가 한국에 가가지고 전쟁에 참여해가지고 병신이 됐는데 เธอไปที่เกาหลีแล้วเข้าร่วมรบแล้วเธอกลายเป็นพิการ 나는 그걸 자랑스럽게 생각하고 ฉันก็จะรู้สึกภูมิใจกับสิ่งนั้น 내가 네 다리를 되어줄 수 있는데 แล้วฉันก็จะสามารถเป็นขาให้กับเธอ 왜 너는 네가 병신이라고 말 안 했어? จะทำไมเธอถึงไม่พูดว่าเธอเป็นคนพิการคนนั้น 왜 네가 엄마가 미워할 거라는 그 생각을 믿었어? ทำไมเธอกลับคิดว่าแม่จะเกลียดเธอ 자, 오늘 제가 이 얘기를 왜 하느냐면 ในวันนี้ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า 이 쫀이라는 이 사람이 왜 자살했습니까? คนที่ชื่อว่าจอห์นคนนี้ฆ่าตัวตายเพราะอะไรครับ 내가 병신이니까 เพราะฉันเป็นพิการ 엄마가 날 미워할 거야. คุณแม่ต้องเกลียดฉันแน่ 그건 착각이었어요. นั่นคือความเข้าใจผิดครับ 근데 그게 착각이라고 생각을 안 했는 거예요. แต่ไม่คิดว่านั่นคือความเข้าใจผิดครับ 왜 죽은 거예요? ตายเพราะอะไร 왜 ครับ 자살한 겁니까? ทำไมถึงฆ่าตัวตายครับ 내가 병신이니까 เพราะฉันเป็นคนพิการ 엄마가 날 미워할 거야. เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องเกลียดฉันแน่ 그 생각이 옳다고 믿었는데 และเชื่อว่าความคิดนี้ถูกต้อง 그 생각은 แต่ความคิดนั้น 자기 생각이었지. เป็นความคิดของตัวเองครับ 엄마 생각은 아니었어요. ไม่ใช่ความคิดของแม่ครับ 엄마는 너무 고통스러웠어요. คุณแม่รู้สึกทุกข์ทรมานมากครับ 네가 병신이라고 나한테 말을 했으면 ถ้าเธอพูดว่าเธอเนี่ยเป็นคนพิการ 난 네 다리가 되어준다고 내가 말할 수 있었는데 ฉันสามารถพูดได้ว่าฉันจะเป็นขาให้กับเธอ 왜 그 말을 안 한 แต่ทำไม 거야? เธอไม่พูด 엄마는 그게 너무 고통스러웠어요. แม่ก็ทุกข์กับเรื่องนี้มาก 그것처럼 เช่นเดียวกัน 제가 ครับ 오늘 얘기하고 싶은 거 뭐냐면 สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ 탕자는 บุตรคนเล็ก 아버지 재산을 다 탕진했잖아요. ได้เสียทรัพย์ของพ่อไปทั้งหมดครับ 상녀들과 놀고 ไปเที่ยวกับหญิงโสเพณี 간음하고 ไปล่วงประเวณี 깡패처럼 살았는데 แล้วใช้ชีวิตเหมือนนักเลง 내가 이렇게 더럽고 악한데 ฉันโสโปรกและชั่วร้ายแบบนี้ 내가 아버지 앞에 돌아가면 ถ้าฉันกลับไปหาคุณพ่อ 아버지가 날 미워할 거야. คุณพ่อต้องเกลียดฉันแน่ 쫀과 같은 생각을 했는 거예요. ได้มีความคิดที่เหมือนกับจอห์นครับ 쫀은 내가 병신이 되어가서 가면 จอห์นคิดว่าถ้าฉันเป็นคนพิการไปอย่างนี้ 엄마가 날 싫어할 거야. คุณแม่ต้องไม่ชอบฉันแน่เลย 그건 쫀 생각이었어요. นั่นเป็นความคิดของจอห์นครับ 그 사단이 준 생각이었어요. นั่นเป็นความคิดที่มารให้ครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리는요. อย่างพวกเรา 내가 매일 간음하고 เราล่วงประเวณีทุกวัน 거짓말하고 และโกหก 미워하고 และเกลียด 내가 이렇게 더럽게 살으니까 เพราะเราใช้ชีวิตชดโสกปรกแบบนี้ 하나님이 나를 복주겠나? แล้วพระเจ้าจะอวยพรฉันจริงเหรอ 여러분은 의심하는 거라. ทุกท่านจะสงสัยครับ 내가 매일 육신적인데 ฉันเป็นคนที่เห็นแก่เนื้อหนังทุกวันเลย 하나님이 나를 사랑하겠나? แล้วพระเจ้าจะรักฉันจริงเหรอ 우리는 이 생각을 믿는 거예요. เราจะเชื่อในความคิดนี้ครับ 이 탕자는 อย่างบุตรคนเล็กคนนี้ 뭘 깨달았을까요? ได้เข้าใจอะไรครับ 탕자하고 큰아들하고 차이점이 뭐였을까? ความแตกต่างระหว่างบุตรคนเล็กแล้ว 오늘 제가 얘기하고 싶은 게 바로 그거예요. บุคคลโตคืออะไรครับ สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้คือสิ่งนี้ครับ 큰아들은 อย่างบุตรคนโต 자기 생각 내가 아버지의 명령을 어기지 않고 살았기 때문에 아버지가 나를 복줄 거야. ที่ความคิดของตัวเองที่คิดว่าฉันเนี่ยไม่เคยได้ขัดคำสั่งของพ่อเลยพ่อต้องอวยพรฉันแน่
그건 착각이었어요. นั่นคือความเข้าใจผิด 반대로 ตรงกันข้าม 내가 악하게 살았으니까 เพราะฉันใช้ชีวิตชั่วร้าย 아버지가 날 미워할 거야. คุณพ่อต้องเกลียดฉันแน่ 이것도 착각이에요. สิ่งนี้เองก็เข้าใจผิดครับ 두 개 다 착각이에요. ทั้งสองอย่างเข้าใจผิดครับ 우리는 지금 뭘 믿고 살아요? เรากำลังใช้ชีวิตโดยที่ 내가 เชื่อ 이렇게 อะไรครับ 악하고 더럽게 เพ 살았으니까 ราะว่าฉันใช้ชีวิตชั่วร้ายและสกปรกแบบนี้ 하나님이 날 복 주시겠나? พระเจ้าจะอวยพรฉันหรือไง 우리는 그 생각을 지금 을 마음 깊숙한 곳에 넣어놓고 버린 적이 없는 거라. เราเก็บความคิดนี้ไว้ในใจลึกๆของเราและไม่เคยทิ้งครับ 모화 같은 사람이에요. เป็นเหมือนกับอะไรครับ 길거리 가다가 로또 하나 주워가지고 เหมือนกับคนหนึ่งที่เดินทางไปแล้วเก็บลอตเตอรี่ได้ 아니 그거 버려라. แล้วบอกว่าทิ้งไปเถ 그거 อะ 나한테 팔아. เอามาขายให้กับฉัน 안 팔아요. ไม่ขายครับ 우리는 내가 이렇게 악하게 살았으니까 เราจะคิดว่า เพราะฉันใช้ชีวิตชั่วร้ายแบบนี้ 하나님이 나를 복 주시겠나? แล้วพระเจ้าจะอวยพรฉันจริงเหรอ 그 생각 ความคิดนั้น 이게 나를 더 기근으로 끌고 가는구나. สิ่งนี้จะนำเราไปสู่ความกันดารอาหารมากขึ้นไปอีก 탕자가 왜 아버지 집으로 못 돌아갔어요? ทำไมบุตรคนโตทำไมบุตรคนน้อยถึงไม่สามารถที่กลับไปที่บ้านพ่อได้ล่ะครับ 아버지 재산을 다 탕진하고 ไปเสียทรัพย์ของพ่อทั้งหมด 야 이렇게 더러운 모습으로 아버지 앞에 가면 ถ้าไปหาพ่อในสภาพที่สกปรกแบบนี้ 아버지가 막 몽댕이 들고 날 쫓아낼 거야. พ่อจะต้องถือไม้ขึ้นมาไล่ฉันแน่ 그 생각 때문에 เพราะความคิดนั้น 어떻게 했습니까? ก็เลยทำยังไงครับ 돼지를 키워가지고 เลี้ยงหมู 돈을 좀 모아서 แล้วไปรวบรวมเงิน 좋은 옷이라도 입고 가야지. แล้วคิดว่าอย่างน้อยก็ต้องใส่เสื้อผ้าดีๆไปกลับไปดีกว่า 그래서 돼지를 키웠는데 แล้วก็เลี้ยงหมูครับ 돼지보다도 못한 거라. แต่กลับแย่ยิ่งกว่าหมู 아, ซะอีกครับ 돼지는 저렇게 먹고 행복하게 살고 있는데 อย่างหมูได้กินอิ่มแบบนั้นแล้วอยู่ยังมีความสุข 나는 돼지가 먹는 쥐엄 열매도 못 먹잖아. แต่ขนาดฝักถั่วที่หมูกินฉันยังไม่ได้กินเลย 자기가 열심히 일하는 만큼 เท่าที่ตัวเองตั้งใจทำงาน 더 더러워지는구나. มันยิ่งสกปรกขึ้นนี่เอง 내가 나를 믿고 사는 거, ที่ฉันเชื่อในตัวฉันเอง 내가 내 마음을 믿고 사는 거, ที่ฉันเชื่อในจิตใจของฉันเอง 이게 거짓된 거구나. นี่คือสิ่งที่มันมุสานี่เอง 이게 진짜 더러운 거구나. อ๋อสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สกปรกจริงๆนี่เอง 탕자는 이 사실을 깨닫게 되는 거예요. บุตรคนน้อยได้เข้าใจในความจริงนี้ครับ 근데 큰아들은 แต่บุตรคนโต 자기가 자기 마음을 믿는 거, ที่เขาเชื่อจิตความคิดของตัวเอง 거짓된 것을 깨닫지를 못하는 거예요. เขาไม่เข้าใจว่านี่คือมุสาครับ 탕자는 진짜 자기가 가장 더러운 옷을 입고 아버지 앞에 지금 가잖아요. ตอนนี้บุตรคนน้อยได้สวมชุดที่สกปรกที่สุดเดินกลับไปหาพ่ออยู่ 이거 ครับ 진짜 막 며칠 굶어가지고 너무 배고프잖아요. อดไปหลายวันและหิวมากครับ 나를 진짜 아버지가 받아줄까? คุณพ่อจะรับฉันจริงหรือเปล่า 나를 버릴 거야. จะต้องทิ้งฉันแน่ 그런 두려움도 있었는데 มีทั้งความกลัวแบบนี้ครับ 그래서 이제 집 가까이 와가지고 머뭇머뭇 그러고 있었죠. ก็เลยกลับมาที่บ้านแล้วก็มาก็กำลังหยุดแล้วไม่กล้าครับ 근데 아버지는 멀리서 그 아들을 보고 แต่คุณพ่อเห็นลูกแต่ไกล 달려와가지고 แล้ววิ่งมาครับ 껴안아 주었잖아요. แล้วมากอดครับ 그리고 집에 돌아오자마자 แล้วพอกลับมาถึงที่บ้าน 더러운 옷을 벗기고 ถอดชุดที่สกปรก 아버지가 준비한 옷을 입혔잖아요. แล้วสวมชุดที่คุณพ่อเตรียมไว้ครับ 자, 제가 오늘 이 말씀을 다시 생각해 보면서 วันนี้ผมได้นึกถึงพระคำนี้อีกครั้งหนึ่งครับ 아버지가 왜 옷을 준비해 놨어요? แล้วคุณพ่อเตรียมเสื้อไว้ทำไมครับ 더러운 옷을 입고 올 걸 알았어요. เพราะรู้ว่า
จะสวมชุดที่สกปรกกลับมาครับ 왜 송아지를 잡았습니까? ทำไมต้องจับวัวครับวัว 며칠을 굶어서 못 먹었다는 걸 알고 있었으니까 เพราะรู้ว่าอดมาหลายวันแล้วกลับมา 음식을 준비해 놓은 거죠. ก็เลยเตรียมอาหารไว้ครับ 배부르게 먹고 왔다면 음식 준비할 것도 없고 ถ้ากินอิ่มกลับมาก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมอาหารครับ 깨끗한 옷을 입고 왔다면 옷도 준비할 거 없었죠. ถ้าสวมชุดที่สะอาดกลับมาก็ไม่ต้องเตรียมเสื้อครับ 왜 아버지는 옷을 준비했습니까? ทำไมคุณพ่อถึงเตรียมเสื้อครับ 왜 음식을 준비했습니까? ทำไมถึงเตรียมอาหารครับ 더러운 옷을 입고 올 걸 알았습니다. เพราะรู้ว่าจะสวมชุดที่สกปรกกลับมา 그래서 가장 아름다운 옷을 준비해 놓았던 거죠. ก็เลยได้เตรียมเสื้อที่งดงามที่สุดไว้ให้ครับ 자, 지금 왜 이 얘기를 하는 줄 압니까? ตอนนี้ผมกำลังพูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับ 내가 간음했어. เราได้ล่วงประเวณี 내가 아버지 재산을 탕진했어. และเราได้เสียทรัพย์ของพ่อ 내가 이렇게 더럽게 살았는데 และเราก็ใช้ชีวิตอย่างสกปรกแบบนี้ 아버지가 날 사랑할까? แล้วคุณพ่อจะรักฉันจริง 나를 ไหม 버릴 เนี่ย 거 아닌가? จะทิ้งฉันหรือเปล่า 그 생각은 ความคิดนั้น 누가 준 생각이에요? เป็นความคิดที่ใครให้ครับ 사단이 준 เป็น 생각이었어요. ความคิดที่มารให้ครับ 아버지 마음은 그렇지 않았어요. แต่จิตใจของคุณพ่อไม่ได้เป็นอย่างนั้น 야 ครับ 빨리 네 옷 벗어라. รีบถอดเสื้อผ้าของเธ 내가 อ 준비한 옷이 아빠가 준비한 옷이 있다. มีเสื้อผ้าที่คุณพ่อได้เตรียมไว้ 그거 เธอ 입어. ใส่สิ่งนั้นไป 아버지는 더러운 옷을 입고 올 걸 알았어요. คุณพ่อรู้ว่าจะสวมชุดที่สกปรกมา 그래서 ครับ 준비해 놓은 거 ก็ 아니겠습니까? เลยได้เตรียมไว้ครับ 그 말은 무슨 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 우리가 간음하고 ที่เราล่วงประเวณี 악하게 살 수밖에 없는 자들인데 แล้วเป็นผู้ที่ได้แต่ใช้ชีวิตอย่างชั่วร้าย 그걸 알고 แล้วได้รู้สิ่งนี้ 옷을 준비해 놓았는 거예요. แล้วได้เตรียมเสื้อไว้ครับ 우리가 깨끗한 옷을 입고 올 걸 아버지가 알았다면 ถ้าคุณพ่อรู้ว่าจะสวมชุดที่สะอาดกลับมา 옷을 준비할 필요가 없겠죠. ก็คงไม่จำเป็นต้องเตรียมเสื้อไว้ครับ 탕자는 아버지를 만나면서 เมื่อตอนที่บุตรคนเล็กได้เจอกับพ่อ 내가 수많은 시간을 허비한 이유가 뭘까? สาเหตุที่ฉันได้เสียเวลาที่มากมายไปเพราะอะไรกันแน่ 아버지의 마음을 정확히 몰랐구나. เพราะไม่รู้ใจของพ่ออย่างชัดเจนนี่เอง 내가 착각하고 살았구나. ฉันใช้ชีวิตโดยที่เข้าใจผิดนี่เอง 아버지는 날 미워할 거야. คุณพ่อต้องเกลียดฉันแน่ 내가 이렇게 악하게 살았으니까 เพราะฉันใช้ชีวิตชั่วร้ายแบบนี้ 아버지가 나를 버릴 거야. คุณพ่อต้องทิ้งฉันแน่ 그 생각이 착각이잖아요. ความคิดนั้นคือเข้าใจผิดครับ 내가 이렇게 올 걸 아버지는 다 알고 แต่คุณพ่อรู้ทั้งหมดว่าฉันจะกลับมาแบบนี้ 나를 위해서 이렇게 아름다운 옷을 준비해 놓았구나. ก็เลยได้เตรียมชุดที่งดงามไว้ให้ฉันแบบนี้นี่ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 쫀 어머니는 뭐라고 그랬어요? แม่จอนได้พูดว่าอะไรครับ 네가 왜 병신이라고 말하지 않았어? ทำไมเธอไม่พูดว่าเธอพิการ 내가 한국 전쟁에 가가지고 ว่าฉันเข้าร่วมสงครามเกาหลี 쥐를 밟아가지고 และไปเหยียบกับระเบิด 내가 병신이 됐습니다. แล้วฉันกลายเป็นคนพิการ 이 말을 하기 싫었던 거예요. เขาไม่จะพูดคำนี้ครับ 그거 하기가 두려웠던 거예요. คือกลัวที่จะพูดครับ 그 생각이 และความคิดนั้น 그를 죽였어요. ได้ฆ่าเขาครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 여러분은 여러분 마음에 악한 것을 다 얘기하면 ถ้าทุกท่านพูดความชั่วร้ายในจิตใจของทุกท่านทั้งหมด 목사님 날 미워할 거야. พระเจ้าต้องเกลียดฉันแน่ 하나님 날 버릴 거야. พระเจ้าต้องทิ้งฉันแน่ 그래가지고 그 얘기를 못 하는 거라. ก็เลยพูดคำนี้ไม่ได้ครับ 우리는 지금 누구처럼 삽니까? ตอนนี้เรากำลังใช้ชีวิตเหมือนใครครับ 그 쫀처럼 เหมือนจอน 자기 생각 믿고 เชื่อความคิดของตัวเอง 그 생각이 자기를 죽이는데 ทั้งที่ความคิดนี้กำลังฆ่าตัวเอง 그걸 버릴 생각을 안 하는 거예요. แต่ไม่คิดที่จะทิ้งมันครับ 자기 마음을 믿는다는 것은 คือที่เชื่อจิตใจของตัวเอง 자기 생각 ความ 그걸 คิดของตัว 믿고 เอง 사는데 ใช้ชีวิตที่เชื่อสิ่งนี้ครับ 그게 가장 어리석다 이거예요. และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่โง่เขลาที่สุดครับ 다시 얘기하겠습니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 잠언 28장 26절이었죠. ในสุภาษิตบทที่28ข้อที่26ใช่ไหมครับ 자기 마음을 믿는 사람 ผู้ที่วางใจในตัวเอง
가장 미련한 자다. เป็นคนที่โง่ที่สุดครับ 근데 자기가 미련하다고 생각합니까? แต่จะคิดว่าตัวเองเป็นคนโง่ไหมครับ 큰아들은 자기 마음을 믿었잖아요. บุตรคนโตเชื่อใจของตัวเองครับ 자기는 진짜 미련한 자인데 ทั้งที่ตัวเองเป็นคนที่โง่มาก 미련하다고 생각합니까? แต่คิดว่าตัวเองเป็นคนโง่ไหมครับ 동생보다 더 더럽잖아요. เป็นคนที่โสโครกยิ่งกว่าน้อง 근데 자기는 동생보다 깨끗하다고 생각하는 แต่ 거예요. ตัวเองคิดว่าเป็นคนที่สะอาดกว่าน้อง 모든 사람의 마음은 다 더럽고 악하기 때문에 เพราะว่าจิตใจของคนทุกๆคนโสโครกและชั่วร้าย 뭐 큰아들이나 당자나 다 더럽고 악해요. ไม่ว่าจะเป็นบุตรคนโตหรือบุตรคนเล็กทุกคนโสโครกและชั่วร้ายครับ 근데 큰아들은 แต่บุตรคนโต 동생은 저렇게 더럽게 살고 탕진해가지고 뭐 창리하고 다 그 돈을 허비하고 살았다고 생각하고 자기는 그렇게 안 사는 사람처럼 생각하는 거예요. คิดว่าน้องเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยก็เสียทรัพย์ไปกับสิ่งที่โสโครกแล้วทั้งหมดแบบนี้แต่ตัวเองไม่ใช่ 자기는 동생보다 깨끗하다고 생각하는 것 ที่เชื่อว่าตัวเองสะอาดกว่าน้อง 그게 더러워요. นี่คือโสโครกครับ 그게 진짜 병신인데 นี่คือเป็นพิการจริงๆครับ 큰아들은 자기가 병신처럼 살고 있는 걸 못 깨닫는 거라 แต่บุตรคนโตไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตเหมือนคนพิการ 자기가 착각을 하고 지금 있는데 ทั้งที่ตัวเองตอนนี้กำลังเข้าใจผิดอยู่ 근데 자기는 착각하고 있다고 생각을 안 해요. แต่กลับไม่คิดว่าตอนนี้ตัวเองกำลังเข้าใจผิดครับ 그것이 자기를 죽였습니다. สิ่งนี้ได้ฆ่าตัวเองครับ 그러면 쫀도 왜 죽었습니까? ถ้าอย่างนั้นจอห์นเองตายเพราะอะไรครับ 엄마 나 병신이야. แม่ฉันเป็นพิการ 이 말 하기 싫은 거라. ไม่อยากจะพูดคำนี้ครับ 그것이 자기를 죽이는데 และสิ่งนี้กำลังฆ่าตัวเอง 자기가 죽으면서 내가 이걸 믿고 사는데 진짜 어리석구나. ตอนที่ตายฉันเชื่อในสิ่งนี้แล้วเป็นคนโง่มากเลย 그걸 못 깨달았어. เขาไม่เข้าใจในสิ่งนี้ครับ 그걸 깨달았다면 ถ้าได้เข้าใจ 엄마한테 나 병신입니다. ก็คงจะบอกกับแม่ว่าแม่ฉันเป็นพิการ 그래 내가 네 다리 되어줄게. ใช่เดี๋ยวฉันจะเป็นขาให้กับเธอ 엄마가 그렇게 말했다는 거죠. แม่ก็จะพูดอย่างนี้ครับ 예수님이 우리에게 뭐라고 말하겠습니까? พระเยซูจะบอกกับเราว่าอะไรครับ 네가 악하게 살았지. เธอใช้ชีวิตชั่วร้ายใช่ไหม 네가 간음했지. เธอได้ล่วงประเวณีใช่ไหม 네가 사람을 죽였지. เธอได้ฆ่าคนใช่ไหม 그 죄가 และโทษของความบาป 내가 대신에 죽을게. ฉันจะตายแทนเอง 네 다리가 되어줄게. ฉันจะเป็นขาให้เอง 예수님이 그렇게 하셨잖아요. พระเยซูได้กระทำแบบนี้ครับ 좀 어머니는 그렇게 못할지는 몰라도 ถึงแม่ของจอห์นจะทำอย่างนี้ไม่ได้ 그렇게 못할지는 몰라도 อาจจะทำไม่ได้ครับ 예수님은 그렇게 해요. แต่พระเยซูทำอย่างนี้ครับ 예수님은 우리 다리가 되어주잖아요. พระเยซูเป็นขาให้กับเราครับ 내 대신 예수님은 죽어주실 분이잖아요. เป็นผู้ที่จะตายแทนเราครับ 자, 이 누가복음에서 ในลูกา 아버지가 탕자를 위해서 송아지를 잡았죠. คือพ่อได้จับวัวเพื่อลูกคนเล็กใช่ไหมครับ 그게 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 탕자 때문에 송아지가 죽었어요. ลูกวัวได้ตายเพราะบุตรคนน้อย 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 우리 죄 때문에 เพราะบาปของเรา 예수님이 죽으시는 거예요. พระเยซูได้ตายครับ 예수님이 나 때문에 죽었구나. ฮะพระเยซูได้ตายแทนฉันเหรอเนี่ย 송아지 네가 나 때문에 죽었구나. นี่ลูกวัวเธอตายเพราะฉัน 고맙다. ขอบคุณมากเลย 그러면서 막 정신없이 막 송아지를 먹었을 거 แล้ว 아닙니까? ได้กินวัวอย่างเต็มที่ครับ 얼마나 기쁘고 감사한 마음으로 막 그 먹었겠습니까? แล้วจะกินด้วยความขอบคุณความเปรมปรีมากขนาดไหนครับ 그걸 먹는 그 막 맛있게 막 너무 막 기쁘게 먹는 아들을 보면서 เมื่อตอนที่ได้เห็นลูกที่ได้กินอย่างอร่อยและด้วยความเปรมปรี 아버지는 너무 행복했어요. คุณพ่อก็มีความสุขมากครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님은 우리를 보고 언제 행복하겠습니까? พระเจ้ามองเราแล้วจะมีความสุขเมื่อไหร่ครับ 야, 나 같은 사람을 위해서 เพื่อคนอย่างฉัน 예수님이 죽으셨구나. พระเยซูได้ตายแทนเอง 감사합니다. ขอบคุณมากเลย 그런 말을 할 때 เมื่อตอนที่พูดคำนี้ 하나님은 너무 행복해 พระ 하셔요. เจ้าทรงมีความสุขมากครับ 여러분 나이가
밖에 나갔다 와서 เมื่อตอนที่ลูกของทุกท่านกลับ 엄마가 밥 차려놓은 많이 막 음식을 막 맛있게 먹으면 엄마는 행복해요. แล้วได้กินอาหารที่แม่เตรียมไว้อย่างอร่อยคุณแม่ก็มีความสุขมากครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님은 언제 우리를 보고 기뻐할까요? พระเจ้าจะเห็นเราและดีใจเมื่อไหร่ครับ 다 같은 사람을 위해서 เพื่อคนอย่างฉัน 예수님이 죽으셨구나. พระเยซูได้ตายแทนนี่เอง 그러면서 감사하면서 แล้วมีความขอบคุณ 예수님을 찬양할 때 และตอนที่สรรเสริญพระเยซู 하나님은 우리를 보고 기뻐하십니다. พระเจ้าจะเห็นเราและดีใจครับ 많은 사람들은 자기가 뭘 잘해서 하나님을 기쁘게 해주려고 하는 거라. คนมากมายตัวเองพยายามจะทำอะไรให้ดีเพื่อจะให้พระเจ้าดีใจค 이 รับ 큰아들처럼 เหมือนกับบุตรคนโต 자기가 하나님을 기쁘게 해줄 수 있는 게 뭐가 있습니까? ที่ตัวเองจะสามารถทำให้พระเจ้าดีใจได้มีอะไร 명령을 어기지 않은 그것으로 뭐 송아지를 먹을 자격이 있다고 생각합니까? โดยที่ตัวเองไม่ขัดคำสั่งมีสิทธิ์ที่จะกินลูกวัวได้หรอครับ 그렇게 그 생각을 믿었죠. ได้เชื่อความคิดตัวเองแบบนี้ 그게 착각이었는데 นั่นคือเข้าใจผิดครับ 착각인 줄 모르기 때문에 แต่ไม่รู้ว่านั่นคือการเข้าใจผิด 그 생각을 못 버리는 거예요. ก็เลยทิ้งความคิดนั้นไปไม่ได้ 많은 사람들이 지금 그러고 있습니다. ตอนนี้คนมากมายเป็นอย่างนี้ครับ 내가 지금 가지고 있는 생각들 พวกความคิดที่เรามีอยู่ 옳은 거라고 생각하고 เราคิดว่ามันถูกต้อง 안 버리는 거예요. และไม่ยอมทิ้งครับ 아니 그 로또리 그거 3천만 주게 팔아라. ลอตเตอรี่นั้นเดี๋ยวฉันจะให้ 아니 3,000 그거 ขายฉันเถอะ 빨리 팔아야 되는데 ต้องรีบขายครับ 3천 받아도 능남바 당첨될 걸? แต่เฮ้ยมันไม่ใช่ 3,000 ฉันอาจจะถูกรางวัล1 ล้านละมั้ง 그걸 막 호주머니에다가 지갑에다 꽁꽁 숨겨가지고 가는데 ก็เลยเก็บมันไว้ในกระเป๋าตังค์อย่างลึกเลยครับ 야 너 쓰레기 주워가지고 가고 있냐? นี่เธอกำลังเก็บขยะไปอยู่เหรอ 아이 너 병신 โอ้ย 같네. โง่มากเล 너 ย 바보야? เธอบ้า 아니 내가 왜 바보예요? ฉันเป็นคนโง่ตรงไหน 그렇게 우리는 지금 세상을 살고 เรา 있습니다. กำลังใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ไปอย่างนี้ครับ 내가 좀 공부 잘해. เราเรียนเก่งนะ 내가 좋은 집을 사면 행복해. ถ้าฉันได้ซื้อบ้านที่ดีฉันจะ 내가 มีความ 아버지 สุข 명령을 어기지 않게 하면 아버지가 나를 복 줄 거야. ถ้าฉันไม่ขัดคำสั่งของพ่อพ่อต้องอวยพรฉันแน่ 그건 사단이 준 생각이지. นั่นเป็นความคิดที่มารให้ 하나님이 준 마음은 아니에요. ไม่ใช่จิตใจที่มาพระเจ้าให้ครับ 사단이 준 생각을 믿고 나를 믿고 세상을 살으니까 เพราะรับความคิดที่มารให้และใช้ชีวิตเชื่อในตัว 염소 เอง 새끼 하나도 못 먹잖아요. จะกินแพ้สักตัวก็ไม่ได้ครับ 진짜 어리석고 악한 삶을 지금 큰아들이 살고 있는데 ตอนนี้บุตรคนโตกำลังใช้ชีวิตที่โง่เขลาและชั่วร้ายมากๆเลย 그걸 전혀 깨달을 수 없었습니다. แต่กลับไม่เข้าใจเลยครับ 저도 내가 이 성경을 모르고 교회를 만나지 않았다면 ผมเองถ้าผมไม่รู้พระคัมภีร์และไม่ได้เจอกับโบสถ์ 내가 어떻게 사는 거예요? แล้วผมจะอยู่ยังไงครับ 그 로또리 주워가지고 가는 사람처럼 내가 인생을 살았구나. ก็เหมือนกับคนที่เก็บลอตเตอรี่แล้วก็เดินไปคงใช้ชีวิตไปอย่างนั้น 그러면서 ครับ 막 기뻐하는 거라. แล้วคงจะดีใจครับ 이거 당첨될 거야. โอ้ยถูกแน่เลย ต้องถูกรางวัล 그거 가지고 막 묻고 가는 것을 보면 แล้วหยิบมันไปแล้วยิ้มไปแล้วเดินไป 미친 사람이지. เป็นคนบ้าครับ 내가 다른 사람보다 월급을 좀 많이 받는다. เราได้รับเงินเดือนมากกว่าคนอื่น 내가 좋은 차를 하나 탄다. เราได้ซื้อรถที่ดี 그거 하나 가지고 ด้วยสิ่งนั้นสิ่งนี้ 그걸로 기뻐하려고 세상을 살려고 하지. อยากจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ด้วยสิ่งนั้นครับ 그거 다 허무한 거예요. แต่นั่นเป็นสิ่งที่อธิจังทั้งหมดครับ 내가 원하는 대로 뭐가 이루어진 것 같은데 มันดูเหมือนว่ามันเป็นไปตามที่เราต้องการ 착각이라는 게 뭐라고요? แต่การเข้าใจผิดคืออะไรนะครับ 내가 믿고 싶은 것만 믿는 거라. เราเชื่อแต่สิ่งที่เราอยากจะเชื่อครับ 아, 내가 돈 많으면 행복해. ถ้าฉันมีเงินมากจะมีความสุข 그거 믿고 싶으니까 เพราะอยากจะเชื่อ 그걸 믿고 사는데 ก็เลยใช้ชีวิตโดยที่เชื่อสิ่งนี้ 그거 착각이에요. แต่นั่นคือเข้าใจผิดครับ 왜 착각이라고 말할 수 있느냐면 ทำไมถึงสามารถพูดได้ว่าเข้าใจผิด 전도서 2장에서 ในปัญจจารย์บทที่ 10절에서 뭐라고 2 ใน 말해요? ข้อที่10บอกว่าอะไรครับ 자, 다시 우리가 읽으면서 얘기하겠습니다. เราจะอ่านไปคุยไปนะครับ 전도서 ในปัญญาจารย์นะครับ 2장 10절이었습니까? 10절 읽겠습니다. จะอ่านในบทที่2ข้อที่10นะครับ
สิ่งใดๆที่ในตาของข้าพเจ้าอยากเห็นข้าพเจ้าก็ไม่ปิดบังข้าพเจ้าไม่ได้ห้ามใจจากความสนุกสนานใดๆเพราะใจข้าพเจ้าพบความเพลิดเพลินในบรรดางานของข้าพเจ้าและนี่เป็นรางวัลจากงานของข้าพเจ้า 자기가 자기 능력대로 살면 행복할 거라고 믿었어요. เชื่อว่าถ้าตัวเองใช้ชีวิตตามความสามารถของตัวเองแล้วจะมีความ 좋은 สุข 집을 짓고 สร้างบ้านที่ดี 멋있는 아내하고 살면 แล้วถ้าอยู่กับภรรยาที่สวย 또 왕이 되면 แล้วถ้าตัวเองเป็นกษัตริย์ 행복할 거라고 เชื่ 믿었는데 อว่าจะมีความสุข 세월이 지나니까 แต่มื่อเวลาผ่านไป 그게 낀놈 낄랭이였대요. นั่นคือกินลมกินแรงครับ 진짜 허무한 거였대요. คือมันว่างเปล่ามากครับ 그게 가짜였구나. นั่นคือของเท็จนี่เอง 가짜 행복이었구나. นั่นคือความสุขที่จอมปลอม 내가 그냥 길거리에 가다가 ฉันคงเดินข้างทาง 로또리 하나 주워가지고 แล้วเก็บลอตเตอรี่มาได้ 그걸로 기뻐하는데 และดีใจกับที่เก็บได้ 시간 지나고 보니까 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 내가 쓰레기를 보고 기뻐했네. เอาฉันดีใจกับขยะเหรอเนี่ย 아, 내가 병신이었네. ฉันเป็นคนบ้ามากเลย 내가 바보였구나. ฉันเป็นคนโง่ 이걸 인정하기 싫은 거라. ไม่อยากจะยอมรับสิ่งนี้ครับ 그게 큰아들이었습니다. นั่นคือบุตรคนโตครับ 자기가 지금 착각하고 자기 행위를 믿고 เข้าใจผิดแล้วได้เชื่อในการกระทำของตัวเอ 그걸로 ง 기뻐하고 และดีใจกับสิ่งนั้น 그걸로 자랑하는데 และอวดสิ่งนั้น 그게 착각이었어요. นั่นคือความเข้าใจผิดครับ 그것은 마치 그냥 로또리 하나 주운 거 그거 쓰레기에 불과한데 그걸로 기뻐하는 거와 같아요. นั่นก็เหมือนกับไปเก็บใบลอตเตอรี่ได้แล้วดีใจนั่นเองครับเป็นเพียงแค่ขยะครับ 근데 자기는 그렇게 생각을 안 하죠. แต่เจ้าตัวไม่คิดอย่างนี้ครับ 아, 내가 쌈판바에 안 파는 게 잘했어. ฉันดีแล้วที่ไม่ขายในราคา 3,000 자기를 똑똑하다고 믿는데 และเชื่อว่าตัวเองฉลาด 병신이죠. เป็นพิการนั่นเอง 아니 쓰레기를 쌈판바에 팔으라고 하면 빨리 팔으면 되지. บอกว่าให้ขายขยะในราคา 3,000 ก็ต้องรีบขายครับ 나라는 사람 คนอย่างเรา 쓰레기예요. เป็นขยะครับ 날 버려야 되는데 แล้วจะต้องทิ้งตัวเอง 여러분은 여러분을 버립니까? แต่ทุกท่านทิ้งตัวทุกท่านเองไหมครับ 안 버려요. ไม่ครับ 내가 그래도 저 사람보다 낫다. อย่างน้อยฉันก็ดีกว่าคนนั้น 그 생각을 믿고 살기 때문에 เพราะใช้ชีวิตโดยที่เชื่อในสิ่งนี้ 말씀이 여러분 마음에 못 들어갈 때가 있는 거예요. ก็เลยมีตอนที่พระคำไม่เข้าไปในใจของทุกท่านค 근데 รับ 탕자는 뭘 깨달았어요? แต่บุตรคนเล็กได้เข้าใจอะไรครับ 내가 나를 믿고 ฉันเชื่อในตัวฉัน 돼지를 키운 그거 แล้วที่ได้เลี้ยงหมู 그것이 나를 더 굶어 죽게 만들었구나. นั่นทำให้ฉันยิ่งอดนี่เอง 내가 나를 믿고 살아가지고 ฉันเชื่อในตัวฉัน 내가 내 영혼이 메말라 죽어가는구나. แล้วฉันกำลังจิตวิญญาณของฉันกำลังเหี่ยวแห้งตายไปนี่เอง 이게 착각이었다. นี่คือเข้าใจผิดนี่เอง 이게 거짓된 나를 믿고 살았던 거구나. นี่คือเชื่อตัวเองที่มุสานี่เอง 이게 가장 더러운 거였구나. นี่คือสิ่งที่สกปรกที่สุดนี่เอง 그러니까 나 같은 사람 버림받아도 마땅하지. เพราะฉะนั้นคนอย่างฉันสมควรจะถูกทิ้งอยู่แล้ว 이런 나를 위해서 เพื่อฉันที่เป็นอย่างนี้ 예수님이 죽으셨다. พระเยซูได้ตายแทน 하나님의 말씀이 내 마음에 들어오니까 เมื่อพระคำของพระเจ้าเข้ามาในใจเรา 내가 얼마나 어리석은지를 알게 되면서 เราได้รู้ว่าเราโง่มากขนาดไหน 나를 내가 버려지는 거예요. แล้วก็ได้ทิ้งตัวเราครั 내 บ 생각이 버려지는 겁니다. ได้ทิ้งความคิดของเราครับ 그러면서 하나님 말씀이 내 마음을 막 이끌어가면 แล้วเมื่อพระคำของพระเจ้าจุงนำ 하나님 จิตเรา 안에서 ไป 내가 행복한 거예요. แล้วก็มีความสุขในพระเจ้าครับ 이 탕자는 그런 하나님을 만났습니다. แล้วบุตรคนน้อยคนนี้ได้พบกับพระเจ้านี้ครับ 야, 내가 내 생각을 믿고 살았던 거, ที่ฉันได้เชื่อความคิดของฉัน 내가 원하는 사람, 내가 사랑하는 사람, 그걸로 행복할 줄 알았는데 ฉันคิดว่าฉันจะมีความสุขด้วยสิ่งที่ฉันต้องการ 그게 가짜였구나. แต่นั่นคือของที่เท็จจอม 그게 ปลอมนี่ 낀놈 낄랭이였고 내가 바람을 먹는 거와 같았구나. นั่นก็เหมือนกินลมกินแรงนี่เอง 진짜 허무한 인생을 살았구나. ได้ใช้ชีวิตที่มันอนิจจังมาก 그러면서 나를 믿는 마음이 버려지면 แล้วเมื่อได้ทิ้งจิตใจที่เชื่อในตัวเอง 하나님 말씀이 그대로 내 마음에 들어옵니다. แล้วพระคำของพระเจ้าจะเข้ามาในจิตใจของเราตรงๆครับ 제가 왜 오늘 이런 얘기를 하느냐면 วันนี้ผมมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่า 내가 어제 비디오를 이렇게 보면서 เมื่อวานผมได้ดูวิดีโอ 야, 저 로따리를 주워가지고 가는 사람이 나구나. อ๋อคนนั้นที่เก็บ
ใบลอตเตอรี่แล้วเดินไปนั่นคือผมนี่เอง 쓰레기를 주워가고 있는데 ทั้งที่กำลังเก็บขยะไปอยู่ 자기는 쓰레기를 주웠다고 생각 안 하고 แต่ตัวเองไม่คิดว่ากำลังเก็บขยะไป 야 이거 당첨될 거야 เฮ้ยมันต้องถูกรางวัลแน่ 그걸로 기뻐하는데 แล้วดีใจกับสิ่งนั้น 미쳤지 บ้าไปแล้วครับ 내가 야 나는 좋은 대학교 들어가면 행복할 거야 ผมคิดว่าถ้าเข้าในมหาลัยที่ดีจะมีความ 난 สุข 친구들은 못 들어갔는데 เพื่อนๆเข้ากัน 난 ไม่ได้ 대학교 다녀 แต่ผมเข้ามหาลัย 그렇게 내가 나를 믿고 ผมได้เชื่อตัวผมแบบนี้ 나를 자랑스럽게 생각하는 그때 และณตอนนั้นที่ได้ภูมิใจกับตัวเอง 나는 내 영혼이 메말라가는 줄을 몰랐어 ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจิตวิญญาณของผมกำลังเหี่ยวแห้งตายไปอยู่ครับ 그렇게 내가 병신처럼 살고 있는 나를 위해서 เพื่อตัวผมที่กำลังใช้ชีวิตไปอย่างบ้าแบบนี้ 예수님이 대신 พ 죽으셨다 ระเยซูได้ตายแทน 진짜 하나님 예수님께 감사한 거예요 ก็เลยรู้สึกขอบคุณกับพระเยซูมากครับ 나는 이렇게 악하게 살았으면 ถ้าผมได้ใช้ชีวิตมาชั่วร้ายแบบนี้ 하나님이 나를 복주시지 않을 것 같았는데 ผมรู้สึกว่าพระเจ้าต้องไม่อวยพรผมแน่ 내가 이렇게 악한 사는 것 때문에 แต่เพราะที่ใช้ชีวิตชั่วร้ายมาแบบนี้ 예수님이 대신 죽었구나 พระเยซูก็เลยตายแทนนี่เอง 이 탕자가 굶어 죽어가고 있었기 때문에 เพราะบุตรคนเล็กกำลังอดตายไปอยู่ 아버지는 그 아들을 배부르게 하기 위해서 เพื่อที่คุณพ่ออยากจะให้ลูกได้อิ่ม 송아지를 잡아서 음식을 준비해 놓았잖아요. คุณพ่อก็ได้เตรียมลูกวัวไว้เตรียมอาหารไว้ 나를 행복하게 하려고 เพื่อให้เรามีความสุข 예수님을 보내셨구나. ก็เลยได้ส่งพระเยซูมานี่เอง 나는 내가 이 세상에 살면서 เมื่อตอนที่ผมได้ใช้ชีวิตอยู่บน 악한 โลก 것밖에 없었는데 ก็มีแต่สิ่งที่ชั่วร้าย 이런 나를 사랑해 주셨구나. แต่ก็ได้รักผมที่เป็นอย่างนี้ 내가 เอง 악하기 때문에 เพราะผมชั่วร้าย 당연히 버려져야지. ก็เลยต้องสมควรจะถูกทิ้ง 그게 정상인데 นั่นคือปกติครับ 악하게 산 자기를 정확히 모르니까 แต่ไม่รู้ตัวเองที่ชั่วร้ายที่ใช้ชีวิตมาชั่วร้ายอย่างชัด 왜 เจน 나를 ครับ 버려요? ก็เลยพูดว่าทิ้งฉันไปทำไม 난 그래도 희생하면서 살았는데 อย่างน้อยฉันก็ใช้ชีวิตมาเสียสละนะ 자기를 너무 사랑하는 거라. รักตัวเองมากครับ 자기가 뭘 잘한 사람처럼 믿으니까 แล้วเชื่อเหมือนตัวเองเป็นคนที่ทำอะไรเก่งบางอย่าง 사단의 종으로 세상에 살 수밖에 없어. ก็เลยได้แต่ใช้ชีวิตเป็นทาสของมารครับ 우리도 그런 어떤 착각 속에 살 때가 많은데 หลายครั้งเราเองก็ใช้ชีวิตไปในความเข้าใจผิดแบบ 이런 นี้ครับ 말씀을 보면서 เมื่อตอนที่เราได้เห็นพระคำเหล่า 내가 นี้ 지금 큰아들인지 탕자인지 어떤 사람인지를 생각할 수 있는 좋은 시간이 되기를 바랍니다. ตอนนี้ฉันเป็นลูกคนโตหรือลูกคนเล็กกันแน่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีได้ที่ได้คิดครับ 오늘 여기까지 하겠습니다. วันนี้ก็ขอเท่านี้ครับ 기도 한번 드리겠습니다. จะขออธิษฐานนะครับ 탕자는 아버지가 준비한 옷이 있었는데 บุตรคนเล็กมีชุดที่คุณพ่อได้เตรียมไว้ให้ 자기가 돼지를 키워서 아름다운 옷을 입고 가려고 했습니다. แต่ตัวเองพยายามจะเลี้ยงหมูและสวมชุดที่สวยงามกลับไป 그것이 진짜 바보 같은 짓인데 นั่นเป็นการกระทำที่โง่มาก 바보 같은 짓이라는 것을 못 깨달았습니다. แต่ไม่เข้าใจว่านั่นคือการกระทำที่โง่ 그래서 많은 시간을 허비했습니다. ก็เลยเสียเวลาที่มากมายไป 우리도 세상에 살면서 เราเองตอนที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลก 그럴 때가 너무나 많습니다. หลายครั้งมากที่เราเป็นอย่างนี้ค 내가 รับ 다른 사람보다도 좀 착하고 또 능력 있는 사람이 되려고 하고 เราพยายามที่จะเป็นคนที่ดีกว่า และมีความสามารถมากกว่าคนอื่น 나를 믿는 마음이 많은데 มีจิตใจที่เชื่อในตัวเองเยอะ 그게 진짜 거짓되고 진짜 어리석은 건데 และนั่นเป็นสิ่งที่มุสาและโง่เขลามาก 그걸 사람들이 깨달을 만한 지혜가 없습니다. แต่ผู้คนไม่มีสติปัญญาที่จะเข้าใจในสิ่งนี้ครับ 하나님 우리에게 그런 지혜를 주셔서 พระเจ้าขอทรงโปรดให้สติปัญญานี้กับเรา 하나님의 말씀만 우리의 마음의 기쁨이 될 수 있도록 축복해 주시기를 และ 바랍니다. ขอทรงโปรดอวยพรให้พระคำของพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นความเป็นปีในเราครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 ข 감사합니다. อบคุณที่ได้พระคำในวันนี้เราแบบนี้ครับ 주님을 สรร 찬양합니다. เสริญพระองค์ครับ 예수님의 이름으로 อ 기도했습니다. ธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน